오늘 성경 말씀 누가복음 11장 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในพระคัมภีร์ลูกาบทที่11นะครับ 5절부터 13절까지. ตั้งแต่ข้อที่5ถึงข้อที่13ลูกาบทที่11ตั้งแต่ข้อที่5ถึงข้อที่13นะครับพระองค์ตรัสแก่เขาว่าผู้ใดในพวกท่านมีมิตรสหายคนหนึ่งและจะไปหามิตรสหายนั้นในเวลาเที่ยงคืนพูดกับเขาว่าเพื่อนเอ๋ยขอให้ฉันยืมขนมปังสัก3 ก้อนเถิดเพราะเพื่อนของฉันคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาหาฉันและฉันไม่มีอะไรจะให้เขารับประทานฝ่ายมิตรสหายที่อยู่ข้างในจะตอบว่าอย่ารบกวนฉันเลยประตูก็ปิดเสียแล้วทางพวกลูกก็นอนร่วมเตียงเดียวกับฉันแล้วฉันจะลุกขึ้นหยิบให้ท่านไม่ได้เราบอกท่านทั้งหลายว่าแม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบให้คนนั้นเพราะเป็นมิตรสหายกันแต่ว่าเพราะวิงวอนมากเข้าเขาจึงจะลุกขึ้นหยิบให้ตามที่เขาต้องการเราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบและทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขามีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดากับถ้าบุตรขอปลาจะเอางูให้เขาแทนหรือถ้าขอไข่จะเอาแมงป่องให้เขาหรือเพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ 예, 어느 날 제자들이 예수님께 물어본 거죠. วันหนึ่งพวกสาวกก็ได้ถามกับพระเยซูครับ 어떻게 기도해야 됩니까? ว่าจะต้องอธิษฐานแบบไหน 우리에게도 이제 기도하는 것을 가르쳐 주십시오. ได้โปรดช่วยสอนการอธิษฐานให้กับพวกเราด้วย 여러분들은 이제 기도하시죠? ทุกท่านเองก็อธิษฐานใช่ไหมครับ 근데 진짜 어떻게 기도를 하고 어떤 때 하나님이 우리에게 기도를 응답해 주는지 อย่างมีตอนที่เราอธิษฐานแล้วตอนไหนที่พระเจ้าจะตอบรับคำอธิษฐานของเรา 그걸 정확히 사람들이 잘 모르는 것 같아요. ผู้คนไม่รู้อย่างชัดเจนครับ 또 다르게 얘기하면 여러분은 많이 기도하는 것 같은데 여러분의 기도를 응답해 주시는 것 같아요. อย่างทุกท่านเองเนี่ยอธิษฐานก็น่าจะอธิษฐานกันเยอะครับแล้วเหมือนว่าพระเจ้าตอบรับคำอธิษฐานไหมครับ 근데 어떤 때는 내가 기도했는데 왜 하나님은 응답해 주지 않지? แต่ก็มีบางครั้งที่เราก็คิดว่าทำไมฉันอธิษฐานแล้วแต่ทำไมพระเจ้าไม่ตอบรับคำอธิษฐานของฉัน 기도 응답도 안 해주는데 뭐 기도할 필요 있나? ไม่ตอบรับคำอธิษฐานแล้วจำเป็นจะต้องอธิษฐานอยู่หรอ 아마 많은 사람들이 그런 어떤 생각 가운데 이제 살고 있는 것 같아요. มีคนมากมายครับน่าจะอาศัยอยู่ในความคิดของตัวเองแบบนี้ 그래서 이제 하나님이 진짜 기도했을 때 응답해 주신다는 확신도 없으니까 เพราะว่าไม่มีความมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าอธิษฐานแล้วพระเจ้าจะตอบรับคำอธิษฐาน 뭐 기도의 필요성도 잘 못 느끼고 살아가는 시대가 되지 않았나. ก็เลยกลายเป็นยุคครับที่ผู้คนเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงความจำเป็นในการอธิษฐาน 여기 예수님에게 이제 제자들이 요한이 제자들에게 기도를 가르치는 것처럼 우리에게 기도를 가르쳐 주세요. เหมือนกับที่ในนี้ครับที่เราอ่านเองพวกสาวกเองก็ขอให้พระเยซูเนี่ยช่วยสอนการอธิษฐานเหมือนกับที่ยอห์นก็คือสอนให้พวกสาวกอธิษฐาน 누가복음 11장 1절부터 4절에 그런 내용이 있어요. ก็ในเนื้อหาในลูกาบทที่11ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่4เนี่ยก็จะมีเนื้อหาแบบนี้ครับ 시간이 없어서 그 1절부터 4절은 제가 안 읽었습니다. เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาผมก็เลยไม่ได้อ่านในข้อที่1ถึงข้อที่4 그래서 예수님이 이제 제자들에게 기도를 가르쳐 주는데 พระเยซูเนี่ยก็สอนกับสาวกว่าอธิษฐานยังไง 어떤 얘기를 했어요? 어떤 기도를 얘기했어요? พระเยซูได้พูดถึงการอธิษฐานยังไงครับ 하루에 양식이 없을 때 기도해라. ถ้าเกิดว่าไม่มีอาหารน่ะก็ให้อธิษฐาน 3절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่3ได้เขียนเอาไว้แบบนี้ 우리에게 ครับ 날마다 일용할 양식을 주옵소서. ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวัน 여러분 이런 기도 합니까? ทุกท่านได้อธิษฐานแบบนี้ไหมครับ 먹을 거 있는데 มีของกิน 뭐 이렇게 기도할 필요가 있어요. มีความจำเป็นอะไรจะต้องอธิษฐานแบบนี้ 그래서 예수님이 얘기하는 기도는 별로 사람들 요새 지금 사람들에게는
별 어떤 필요성을 못 느끼는 기도가 되는 경우도 있죠. ก็อย่างคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงสอนเนี่ยกลายเป็นว่าคนในยุคปัจจุบันครับอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานแบบนี้ 매일 밥 먹기 전에 기도하는데 อย่างก่อนที่เราจะกินข้าวเนี่ยทุกวันเราจะอธิษฐาน 말로는 감사하다고 하는데 ด้วยปากของเราเนี่ยอาจจะพูดครับว่าขอบ 진짜 คุณ 감사한 마음 있습니까? แต่ว่ามีใจที่ขอบคุณจริงๆไหม 밥 먹기 전에 우리가 기도할 때도 있는데 ก่อนที่เราจะกินข้าวก็มีตอนที่เราอธิษฐานครับ 하나님 음식을 주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ให้อาหารกับเรา 근데 마음에서 진짜 감사합니까? แต่ว่าในใจจริงๆจะรู้สึกขอบคุณจริงไหมครับ 하나님이 이 음식을 주셨다는 마음이 듭니까? หรือว่ามีใจจริงๆไหมว่าพระเจ้าเป็นคนให้อาหารนี้กับฉัน 아니면 내가 열심히 일해가지고 월급 받아서 내가 쌀을 사서 뭐 먹는 거 아니야? หรือว่าเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยตั้งใจทำงานได้รับเงินเดือนแล้วก็ซื้อข้าวกิน 우리 엄마가 돈을 줘서 뭐 밥 사 먹는데 뭐가 뭐 감사한가? เพราะว่าแม่ฉันให้เงินมาก็เลยสามารถเอาเงินมาซื้อข้าวกินมันขอบคุณตรงไหน 자, 많은 사람들이 매일 뭐 기도도 하는데 ผู้คนครับทุกๆวันก็อธิษฐาน 진짜 마음에서 기도를 하는가? แต่ว่าอธิษฐานจากใจจริงๆหรือเปล่า 자, 많은 경우 이제 우리가 기도에 대해서 기도하라고 해도 อย่างพวกเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่าให้อธิษฐาน 마음 깊숙한 곳에서 아이고 피곤해. อย่างในใจลึกๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเหนื่อย 기도할 필요가 뭐가 있나? มีอะไรจำเป็นจะต้องอธิษฐานเหรอ 이런 마음이 들 때가 더 많지 않나? ก็มีตอนที่มีใจแบบนี้เยอะกว่า 자, 그래서 요즘의 사람들은 그렇게 간절한 마음으로 하나님께 기도하는 경우가 많지 않죠. ทำให้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครครับที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยจิตใจที่วิงวอน 그러나 진짜 양식이 없어서 죽어가는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ไม่มีอาหารจะกินแล้วกำลังจะตาย 양식 때문에 진짜 간절한 마음으로 하나님께 기도할 겁니다. ก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างวิงวอนเพื่อจะขออาหารครับ 그때 양식을 주셔서 얼마나 하나님께 감사하겠습니까? และถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้อาหารตอนนั้นจะรู้สึกขอบคุณกับพระเจ้าขนาดไหนครับ 똑같이 기도를 해서 밥을 먹어도 ถึงแม้ว่าจะอธิษฐานเหมือนกันแล้วก็กินข้าวเหมือนกัน 어떤 사람들은 진짜 감사한 마음이 가득 차 있는 사람이 있고 มีคนที่จิตใจของเขาจะเต็มไปด้วยคำขอบคุณ 어떤 사람들은 뭐 밥을 먹으면서 감사한 마음 별로 없지요. หรืออย่างบางคนเนี่ยกินข้าวไปก็ไม่ค่อยมีจิตใจที่รู้สึกขอบคุณครับ 자, 이제 오늘 읽었던 얘기는 어떤 얘기입니까? อย่างเรื่องราวที่เราอ่านในวันนี้เป็นเรื่องราวแบบไหนครับ 저는 이제 이 성경을 자세히 읽기 전에는 ก่อนที่ผมจะอ่านพระคำนี้อย่างชัดเจน 이 뜻도 정확히 잘 이해하기 어려운 어떤 내용으로 기록이 돼 있는 거예요. จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มีความแบบไม่ค่อยเข้าใจความหมายครับแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เข้าใจยากครับ 어느 날 자기가 친한 친구가 밤 늦게 자기를 찾아왔어요. อย่างมีวันหนึ่งเพื่อนสนิทเนี่ยก็มาที่บ้านตอนกลางคืน 우리 아이가 지금 죽어가는데 ลูกของฉันเนี่ยกำลังจะตาย 배고파서 죽어가고 있는데 떡 세 덩이만 줘라. ก็ลูกของฉันกำลังจะตายเนี่ยเพราะว่าหิวขอขนมปังให้ฉันสัก3 ก้อน 그렇게 친구가 자기 집에 왔는데 เพื่อนมาที่บ้านแบบนี้ครับ 그렇게 애원을 하는데 เพื่อนมาวิงวอนขนาดนี้ 자기도 그 친구에게 줄 턱이 없는 거예요. แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีขนมปังที่จะให้กับเพื่อน 그래서 진짜 다른 친구 진짜 부자 친구에게 가서 แล้วก็เลยไปที่บ้านของเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนรวยครับ 야, 근데 지금 이 시간에 지금 11시 12시가 넘었는데 ตอนนั้นก็คือเกินเวลาเนี่ยมันเกิน5 ทุ่มเที่ยงคืนไปแล้วครับ 내가 그 친구에 가면 친구가 일어나 가지고 떡을 줄까? ฉันไปขอเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะลุกขึ้นมาแล้วให้ขนมปังฉันหรือเปล่า 그래서 이제 생각 안 해서 에이 그 친구가 귀찮다고 내일 오라고 할 거야. เขาก็คิดในความคิดของเขาครับว่าเพื่อนก็คงจะรำคาญแล้วบอกว่าให้มาวันพรุ่งนี้แทน 이렇게 생각하는 사람. สำหรับคนที่คิดแบบนี้ 그런 사람은 그 친구에게 안 간다는 거죠. คนที่คิดแบบนี้ครับก็จะไม่ไปหาเพื่อน 그리고 진짜 죽어가는 것을 정확히 본 사람들은
สำหรับคนที่เห็นอย่างชัดเจนว่ากำลังจะตาย 가서 다시 막 간청을 한다는 거죠. คือหมายความว่าก็จะไปแล้วก็ไปวิงวอนเขาครับ 그 융언이라는 말이 무슨 말이에요? วิงวอนคือหมายความว่าอย่างไงครับ 그 밤에 깊이 잠들고 있던 친구에게 ไปหาเพื่อนคนที่กำลังหลับสนิทอยู่ตอนกลางคืน 문을 두드려도 ไปเคาะประตู 들리지 않으니까 ก็ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ 계속 문을 두드려 가지고 ก็ไปเคาะประตูเรื่อย 깰 때까지 ๆ จนกว่าจะตื่น 어떤 사람은 어떻게 하겠습니까? อย่างคนบางคนจะทำยังไง 몇 ครับ 번 문을 두드려 가지고 ไปเคาะไม่กี่ครั้ง 아야 저 친구가 너무 깊이 잠들었으니까 โอ้เพื่อนน่าจะหลับสนิทแล้ว 그냥 가자. ถ้าอย่างนั้นไปดีกว่า 안 되겠다. คงไม่ได้หรอกวันเนี้ย 이런 경우도 있을 것 같아요. ก็จะมีกรณีที่เป็นแบบนี้ด้วยครับ 근데 제가 오늘 이제 말씀을 다시 아침에 일찍 일어나 가지고 이 말씀을 다시 읽어봤어요. อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อที่จะอ่านพระคำนี้อีกครั้งหนึ่งครับ 여기 이제 제일 중요한 말 중에 하나가 คำพูดที่สำคัญที่สุดในบรรดาคำนี้นะครับ 8절에서 อยู่ในข้อที่ 8 ครับ 내가 너희에게 말하노니 비록 보됨을 인하여 일어나 주지 않을지라도 그래. เราจะบอกท่านทั้งหลายว่าแม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบให้คนนั้นเพราะเป็นมิตรสหายกัน 친구 된 것으로는 안 주겠나? คือ 그 떡을 안 주겠다는 거죠. หมายความว่าถ้าเป็นเพียงแค่มิตรสหายเป็นเพื่อนกันเนี่ยจะไม่ให้ขนมปัง 근데 왜 일어나서 떡을 주겠다는 거예요? แต่จะลุกขึ้นมาแล้วให้ขนมปังยังไงครับ 강청했기 때문에 เพราะว่าเขาวิงวอนมาก 그 강청했다는 것은 การที่เราวิงวอน 계속 막 문을 두드리고 일으키고 그렇지 않으면 안 주면은 안 갈 수 없는 상황에 어떤 놓였을 때죠. หมายความว่าเป็นสถานการณ์ที่ก็คือเคาะประตูเรื่อยๆครับหรือว่าพยายามจะไปให้เขาลุกขึ้นคือถ้าไม่ให้ก็จะไม่ไป 하여튼 그가 일어나서 귀찮아서 그냥 줄 수밖에 없는 때까지 계속 이제 문을 두드리고 아니면 빵을 달라고 계속 얘기를 하는 거죠. ก็คือจะเคาะประตูแล้วก็ขอขนมปังเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรำคาญแล้วเขาก็จะให้ครับ 자, 이런 마음으로 진짜 구한다면 ด้วยใจแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราแสวงหาแบบนี้ 하나님이 안 주시겠냐? พระเจ้าจะไม่ให้หรอครับ 너희 아들이 자, 그래서 생선을 달라고 하면 대신 뱀을 주겠느냐? ถ้าเกิดว่าบุตรเนี่ยขอปลาจะเอางูให้เขาแทนหรือ 이럴 아버지는 없죠. ไม่มีคุณพ่อคนไหนที่เป็นแบบนี้ 배고파가지고 생선 달라고 하면 ถ้าเกิดว่าลูกหิวแล้วมาขอปลาครับ 뱀 잡아먹어라. คงบอกให้ไปจับงูกินซะ 그 뱀 줄 아버지가 어디가 있습니까? แล้วเอางูให้จะมีพ่อคนไหนทำแบบนี้ครับ 이런 아버지가 없는 것처럼 เหมือนกับที่ไม่มีพ่อคนไหนที่เป็นแบบนี้ 하나님은 너희들이 구하는 것을 주신다. พระเจ้าเนี่ยจะให้ในสิ่งที่เธอแสวงหา 자, 이게 이제 우리가 오늘 읽었던 내용인데 อันนี้เป็นเนื้อหาที่เราอ่านในวันนี้ครับ 제가 왜 이제 오늘 이 말씀을 이제 전하려고 생각했느냐면 ทำไมผมถึงคิดที่จะสอนพระคำนี้ในวันนี้ 제가 이제 월요일 날 이제 말레이시아에 갔다가 화요일 날 인도네시아 갔습니다. ผมเนี่ยเมื่อวันจันทร์ผมไปที่ประเทศมาเลเซียแล้ววันอังคารผมไปที่ประเทศอินโดนีเซียครับ 그래서 이제 목요일 날 태국에 돌아왔는데 แล้วผมกลับมาที่ประเทศไทยในวันพฤหัสบดี 제가 이제 그 말레이시아 가기 전에 ก่อนที่ผมจะไปมาเลเซียครับ 저기 메소스에 있는 그 아난카나 그 자매가 나한테 전화가 왔어요. ก็มีซิสเตอร์วรังคณาที่อยู่ที่แม่สอดครับได้โทรมาหาผมก่อนที่ผมจะไปที่มาเลเซีย 목사님 제가 암입니다. 제가 암에 걸렸습니다. 암입니다. ฉันอาจารย์ฉันเนี่ยเป็นโรคมะเร็ง 오늘 치앙마이에 가가지고 수술을 받으려고 합니다. วันนี้ฉันจะไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปผ่าตัด 근데 너무 두렵습니다. รู้สึกกลัวมากค่ะ 저를 위해서 기도해 주십시오. ช่วยอธิษฐานให้กับฉันด้วย 제가 이제 막 말레이시아 가기 전인데 เป็นก่อนที่ผมจะไปที่ประเทศมาเลเซียครับ 제가 이런 생각을 해봅니다. ผมได้ลองคิดดูแบบนี้ 제 딸이 기도한다면
ถ้าเกิดว่า 내가 딸이 그런 기도를 한다면 만약에 제 딸이 그런 부탁을 한다면 ถ้าเกิดว่าลูกสาวของผมเนี่ยขอร้องแบบนี้ 제가 말레이시아 못 가겠더라고. ผมคงไปมาเลเซียไม่ได้เลยค 아마 รับ 그 딸을 데리고 치앙마이 갔을 것 ผม 같아요. คงพาลูกสาวไปเชียงใหม่ 안 그러겠어요? ใช่ก็คงอย่างนั้นใช่ไหมครับ 근데 내가 말레이시아를 가는 거 보면 แต่พอผมไปที่มาเลเซีย 저 자매님을 내 딸로 생각하나? ผมคิดว่าซิสเตอร์เป็นลูกสาวหรือเปล่า 딸로 생각을 안 할 때 ตอนที่ไม่คิดว่าเป็นลูกสาว 내가 말레이시아를 그냥 갈 수 있겠지. ก็คงไปมาเลเซียได้ 그러니까 내가 어떤 때는 형제 자매님들이 나에게 기도를 부탁을 하고 나에게 연락이 오는데 อย่างหลายครั้งที่บาร์เดอร์ซิสเตอร์เองก็มาขอให้ผมอธิษฐานให้หรือว่าติดต่อมา 내가 기도를 진짜 마음으로 못 해줄 때가 있는 거예요. มีตอนที่ผมเองก็ไม่สามารถจะอธิษฐานให้กับพวกเขาด้วยใจ 내가 좀 목사지만 ถึงแม้ว่าผมจะเป็นอาจารย์ 부끄러울 때가 있어요. ก็มีตอนที่ผมรู้สึกอายครับ 내가 진짜 그 자매님이 그런 기도를 부탁할 때 อย่างตอนที่ซิสเตอร์ขอให้อธิษฐานให้แบบนี้ 마음으로 진짜 기도하나 ผมอธิษฐานให้ด้วยใจหรือเปล่า 또 바쁘면 그냥 잊어버리고 ถ้าเกิดว่ายุ่งก็จะลืม 기도를 못 할 때도 있는 거예요. แล้วก็มีตอนที่ผมไม่ได้อธิษฐานครับ 그리고 그냥 지나간 후에 แล้วพอเวลาผ่านไป 내가 부끄러울 때가 있어요. แล้วผมก็รู้สึกอายครับ 진짜 저 자매님은 너무 두려워가지고 ซิสเตอร์เนี่ยรู้สึกกลัวมาก 나에게 기도를 부탁하는데 ๆ แล้วมาขอให้ผมอธิษฐานให้ 내가 그 자매님의 마음으로 내가 하나님 앞에 가서 기도를 하고 있나? แล้วผมเนี่ยได้ออกไปหาพระเจ้าแล้วก็ได้อธิษฐานให้ซิสเตอร์คนนั้นด้วยใจหรือเปล่า 그렇지 못한 나를 볼 때가 있는 거예요. มีตอนที่ผมเห็นผมเองที่เป็นแบบนี้ค 그래서 รับ 어떤 때는 진짜 내가 목사 맞나? มีบางครั้งที่ผมก็คิดว่าฉันเป็นอาจารย์จริง ๆ หรือเปล่า 나는 목사 자격이 없는 것 같아. ฉันไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่ควรจะเป็นอาจารย์ได้ 그래서 내가 내 스스로 어떤 때는 그 정죄를 할 때도 있습니다. ก็มีตอนที่ผมเองก็รู้สึกกล่าวโทษตัวเองครับ 제가 하여튼 그런 생각을 하면서 이제 말레이시아를 갔는데 ผมก็คิดแบบนี้ครับแล้วก็ได้ไปที่มาเลเซีย 자, 말레이시아 갔다가 이제 인도네시아 갔습니다. ผมก็ไปที่ประเทศมาเลเซียเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ประเทศอินโดนีเซีย 인도네시아 그 이혁수 선교사님이 인도네시아 간 지가 11년 됐답니다. อย่างมิชชันนารีที่อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาได้ไปที่นั่นเป็นเวลา 12 ปีแล้วครับ 제가 1년 6개월 전에 가서 집회를 한 번 했었는데 อย่างประมาณ1 ปีครึ่งก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้ไปที่นั่นเพื่อที่จะจัดงานอบรม 그때 이제 집회에 참석한 사람들이 10명이 안 됐어요. ตอนนั้นคนเข้าร่วมงานอบรมก็ประมาณแค่10 คนครับ 근데 10명 중에서 제가 그때 느끼기에 ตอนที่ผมรู้สึกนะครับในบรรดาคน10 คนนั้น 진짜 형제 자매라고 할 사람들이 없고 그냥 왔다 갔다 하는 사람들인 거예요. คือไม่มีใครเลยครับที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นบาร์เดอร์ซิสเตอร์เป็นเพียงแค่คนที่เหมือนแวะมาเฉย 그리고 일요일 날 예배도 잘 안 나오고 ๆ อย่างวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมาโบสถ์กัน 가끔 이제 2주 만에 한 달 만에 이렇게 오는 사람들 จะเป็นคนที่อาจจะมา2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือว่า1 เดือน 1 ครั้ง 다른 교회 장로님인데 우리 성경 말씀이 가르치는 게 좋다고 해야 되니까 우리 교회 오고 자기 교회 나가고 ก็อย่างเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ปกครองของโบสถ์อื่นครับแล้วก็แค่ชอบการสอนพระคำของโบสถ์เราแล้วก็มาฟังพระคำบ้างแต่ว่าก็ยังไปโบสถ์นั้นอยู่โบสถ์เดิมของเขาอยู่ 1년 6개월 전에도 그때 가서 인도네시아 집회를 하는데 อย่างตอนไปจัดงานอบรมเมื่อ1 ปีครึ่งที่แล้ว 막 답답한 거예요. ผมก็รู้สึกอึดอัดมากเลย 말씀 ครับ 전하기가 참 어려운 거예요. สอนพระคำก็รู้สึกว่ายากลำบาก 그래서 제가 저는 이제 말씀을 이제 이렇게 모여 한 10명 모인 데서 말씀을 전하고 ผมก็ไปสอนพระคำตรงที่ตอนนั้นเขามารวมตัวกันประมาณ10 คน 말씀을 이제 전하고 나면 개인 교제를 해야 되는데 แล้วพอหลังจากสอนพระคำเสร็จก็จะต้องสามัคคีธรรมเดี่ยว 개인 교제 할 사람은 많은데 คนที่จะสามัคคีธรรมก็เยอะ 이제 통역이 없으니까 แต่ไม่มีคนแปลครับ 두 그룹밖에 안 되는 거예요. ก็เลยสามารถแบ่งได้แค่เป็น2 กลุ่ม 저는 이제 한 5사람 모아놓고 ของผมเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของคน5 개인 คน 교제를 하는데 개인 교제 하기 어려운 거예요. แล้วก็จะเป็นการสามัคคีธรรมแต่มันก็ยากครับที่สามัคคีธรรมเดี่ยวแบบนี้ 제 아내는 이제 2명을 제가 이제 붙여주면서 และอย่างของภรรยาผมเนี่ยก็จะ2 คน
교제를 한번 해보라고. แล้วก็สามัคคีธรรมบอกให้ลองสามัคคีธรรมดู 그분 두 명 다 뭐 복음은 들었는데 อย่างทั้งสองคนนั้นเองก็คือได้ฟังข่าวประเสริฐแล้ว 정확히 후원이 확신이 없는 거예요. แต่ว่าไม่มีความมั่นใจในการชำระบาป 그래서 이제 다시 다 엎어가지고 ก็เลยคว่ำใหม่หมด 다시 새롭게 새로운 사람이라고 생각하고 복음을 전해봐. ก็เลยบอกว่าให้เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ลองสอนเหมือนเป็นคนใหม่ 그래서 이제 그때 두 명에게 제 아내가 두 명에게 복음을 새롭게 전했는데 อย่างภรรยาของผมเนี่ยก็สอนพระคำใหม่ สอนข่าวประเสริฐใหม่ให้กับคนสองคนนั้นเลยครับ 그 1년 6개월 전에 갔던 그 사람들은 두 명은 계속 나오기는 나오는데 อย่างสองคนนั้นเองที่ตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยเขาก็มาโบสถ์เรื่อย 그 중에 한 명은 아직도 이제 확신이 없고 ๆ แต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจครับ 한 명은 그때 확신했다고 간증을 하는 거예요. ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เขามีความมั่นใจในการชำระบาปแล้วก็ให้คำพยาน 그래서 제가 이혁수 선교사님한테 แล้วผมก็เลยได้พูดกับมิชชันนารีครับ 일요일 날 몇 명이 나오느냐 ลองถามเขาดูว่าวันอาทิตย์เนี่ยมีคนมาโบสถ์ทั้งหมดกี่คน 3명 나온다는 거죠. บอกว่ามี3คน 제 아내가 얘기한 그 교인 교제했던 그 두 분하고 ก็คือมี2คนที่ภรรยาของผมสามัคคีทำให้ตอนนั้น 그리고 하나는 한국 형제님 강남교회 형제님이 이제 출장 나와가지고 나오는 이제 그 형제님 한 분. แล้วก็มีบาร์เดอร์จากโบสถ์คังนำที่ประเทศเกาหลีครับที่เขามาทำงานที่ต่างประเทศแล้วเขาก็มาโบสถ์ 그러니 실제로 인도네시아 사람은 두 명밖에 사실 안 나오는 상황인데 ก็คือหมายความว่าเป็นสถานการณ์ที่คนอินโดนีเซียจริงๆแล้วมีแค่2คนครับที่มาโบสถ์ 그러니까 11년 전도했는데 จริงๆแล้วคือเผยแพร่มา12 ปีแล้วครับ 두 명 나오는 상황이 되니까 เป็นสถานการณ์ที่มีคนมาโบสถ์แค่2คน 첫날 제가 가서 이 말씀을 전하고 วันแรกเนี่ยผมไปผมก็สอนพระคำ 다음 날 이제 시간이 있어가지고 그 이혁수 선교사님하고 사모님하고 이런저런 이제 교제를 했는데 ก็อย่างวันที่2เนี่ยก็พอจะมีเวลาก็เลยสามัคคีทำให้กับมิชชันนารีแล้วก็ภรรยาของเขา 그 사모님이 막 눈물이 글썽글썽하면서 ซามูนิมเนี่ยก็คือน้ำตาไหลก็คือเขาก็ร้องไห้ครับ 목사님 언제까지 이렇게 살아야 됩니까? เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้จนถึงเมื่อไหร่คะอาจารย์ 도저히 더 이상은 못하겠습니다. คือใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว 선교 못하고 그냥 한국에 돌아가고 싶다 이 말이죠. คือหมายความว่าไม่อยากจะเผยแพร่ต่อแล้วแล้วก็อยากจะกลับไปที่ประเทศเกาหลี 그러니까 자기는 여기 11년 동안 살지만 ถึงแม้ว่าจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ทั้งหมด12 ปีแล้ว 자기는 한 명도 전도를 못했다 이거죠. หมายความว่าไม่สามารถที่จะเผยแพร่กับใครเลยแม้แต่คน 자기가 เดียว 자기를 통해서 복음을 전해서 구원을 받은 사람이 한 사람도 없다는 거죠. หมายความว่าไม่มีสักคนเดียวเลยที่ได้รับความรอดผ่านทางตัวเอง 자, 이런 상황이 되면 เมื่อเป็นสถานการณ์แบบนี้ 좋은 집에 집은 좋아요. 그 지금 살고 있는 집은 큰 저택 집은 좋아요. ก็คือจริงๆแล้วบ้านที่เขาอาศัยอยู่ตอนนี้เป็นบ้านที่ดีครับ 큰 집이에요. เป็นบ้านที่ใหญ่ด้วย 집도 좋고 บ้านก็ดี 남편도 있고 มีสามีด้วย 아들 딸도 있고 มีลูกสาวลูกชาย 밥도 뭐 굶을 일은 없는데 ก็คืออย่างการกินข้าวเองก็ไม่ได้มีเหตุอะไรให้เขาอดอะไร 근데 나를 통해서 구원받는 사람들이 없으니까 แต่เพราะว่าไม่มีใครได้รับความรอดผ่านทางฉัน 너무 고통스럽다는 거죠. ก็คือทุกข์ทรมานมากๆครับ 그러면서 막 울먹이는데 แล้วก็ร้องไห้ 계속 막 울으면 저도 울겠더라고. ก็คือพอร้องไห้แบบนั้นก็รู้สึกเหมือนจะร้องไห้ด้วย 그래서 내가 막 나도 울을까봐 ฉันก็เลยกลัวว่าผมจะร้องไปด้วย 다른 얘기를 해가지고 ผมก็เลยคุยเรื่องอื่นครับ 아이 그 막 좀 서로 안타까운 상황을 빨리 이제 넘어가고 싶더라고. ก็คืออยากจะข้ามในส่วนที่เขาพูดว่าตอนนี้เขายากลำบากแบบไหน 자, 하여튼 제가 그런 얘기를 듣고 난 후에 หลังจากที่ผมได้ยินเรื่องนี้ครับ 그날 밤에 자려고 하니까 คืนนั้นพอผมจะนอน 진짜 다른 때는 한 번도 내가 인도네시아를 위해서 기도한 적이 없는데 อย่างถ้าเป็นเวลาอื่นเนี่ยผมไม่เคยอธิษฐานเพื่อประเทศอินโดนีเซียเลยครับ 아니 그 얘기를 듣고 나니까 แต่พอได้ยินเรื่องนี้
저녁에 그냥 잘 수가 없는 거예요. ตอนกลางคืนผมไม่สามารถจะนอนได้ครับ 그냥 무릎이 꿇려지는 겁니다. คือหัวเข่าของผมมันคุกเข่าลงเองเลยครับ 진짜 마음에서 기도가 되는 거예요. กลายเป็นว่าผมก็คืออธิษฐานจากใจ 제가 그 인도네시아를 정확히 잘 몰랐을 때는 ตอนที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียอย่างชัดเจน 기도가 잘 안 되는데 ก็ไม่ได้อธิษฐานให้ครับ 가서 보니까 แต่พอไปแล้วเห็น 진짜 막 또 사모님이 그렇게 울면서 얘기하니까 แล้วก็ซาโมนิมก็ร้องไห้แล้วก็พูดเรื่องนี้ให้ผม 제 ฟัง 마음에서 기도가 되는 겁니다. ในใจของผมเนี่ยก็อธิษฐานให้กับพวกเขา 자, 우리가 언제 마음에서 우러나는 기도를 할 수 있겠습니까? เป็นตอนไหนกันครับที่เราสามารถอธิษฐานจากใจได้ 자, 제가 이제 이런 오늘 이런 얘기를 좀 어떻게 잘 여러분들에게 마음이 이 말씀이 여러분 마음에 잘 전달될 수 있는 예를 어떻게 들을까? 어떻게 예화를 들을까? อย่างวันนี้ผมก็คิดครับว่าจะยกตัวอย่างยังไงดีให้พระคำนี้สามารถเข้าไปในจิตใจของทุกท่านได้ 그러고 이제 생각하는데 어떤 얘기가 생각나는 게 하나 있었어요. ก็ผมก็ลองคิดดูครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้ 어떤 부인이 ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ 결혼을 해서 남편하고 샀는데 แต่งงานแล้วก็อาศัยอยู่กับสามี 남편이 매일 술 먹고 와가지고 แล้วสามีเนี่ยก็ดื่มเหล้าทุกวัน 때리고 แล้วก็มาตีเขา 직장도 안 다니고 เขาไม่แล้วสามีก็ไม่ไปทำงาน 그렇게 결혼해서 5년 10년이 지나갔는데 พอแต่งงานแล้วเวลาผ่านไป5 ปี10 ปีครับ 어느 날 부인 마음에 이런 마음이 들었어요. ในใจของภรรยาเองก็มีจิตใจแบบนี้ครับ 하나님 도저히 더 이상은 못 살겠습니다. พระเจ้าฉันไม่สามารถจะมีชีวิตแบบนี้ต่อไปได้แล้ว 하나님 나한테 남편한테 더 살으라고 말하지 마세요. บอกว่าอย่าพูดกับฉันว่าให้มีชีวิตอยู่ต่อเลย 하나님도 봤잖아요. พระเจ้าก็เห็นแล้ว 내가 남편에게 맞는 거 봤잖아요. เห็นที่ฉันก็คือถูกตี 하나님 그걸 보면서 더 살으라고 말할 수 있습니까? พระเจ้าเห็นฉันแบบนี้ยังพูดอีกเหรอว่าให้อาศัยอยู่ร่วมกันอีก 한번 생각해 봤어요. ลองคิดดูนะครับ 딸이 남편한테 계속 맞는 것을 본 엄마. อย่างแม่ที่เห็นลูกสาวเนี่ยถูกพ่อเนี่ยถูกสามีตีเรื่อย 그 엄마가 뭐라고 합니까? ๆ แม่จะพูดว่าอย่างไงครับ 야 빨리 이혼해라. รีบหย่ากันเล 나 ย 네가 맞는 거 더 이상 보고 싶지 않다. ไม่อยากจะเห็นเธอโดนตีอีกแล้ว 그런 엄마 아빠 많죠? ก็มีพ่อแม่ที่เป็นแบบนั้นเยอะถูกไหมครับ 딸이 매일 남편한테 맞아봐요. ถ้าลูกสาวโดนสามีตีเรื่อย 그걸 엄마 아빠가 봐봐요. ๆ แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่เห็น 엄마 아빠가 뭐라고 합니까? พ่อแม่จะบอกว่าอย่างไงครับ 야 너 더 이상은 내가 못 보겠다. 네가 맞는 거. ฉันคงเห็นไม่ทนไม่ไหวแล้วที่จะเห็นเธอโดนตี 이혼해라. อย่าเดี๋ยวนี้ 부모님들이 그런 부모들이 이 세상에 많아요. มีพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้เยอะครับบนโลกใบนี้ 많이 있어요, 없어요? มีเยอะใช่ไหมครับ 있어요, 없어요? มีไหมครับ 있어요. มีครับ 그 부인이 그렇게 하나님께 따졌는 거라. ก็คือคนนี้ภรรยาคนนี้เองก็เลยได้มาพูดกับพระเจ้าแบบนี้ครับ 하나님이 우리 아버지 맞죠? พระเจ้าพระองค์เป็นพ่อของฉันถูกไหม 나 이렇게 매일 맞는데 ฉันถูกตีแบบนี้ทุกวัน 더 이상 살라고 하지 마세요. อย่าบอกว่าให้ฉันต้องอยู่กับเขาอีกเลย 하나님 약속해요. พระเจ้าสัญญากับฉันนะ 하나님에게 협박을 하는. ก็คือไปขู่พระเจ้าครับ 하나님 더 이상 나 못 살겠습니다. พระเจ้าฉันอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว 저렇게 남편이 책임감도 없고 무책임하게 이렇게 세상을 살고 있는 데가 더 이상은 못 참겠습니다. ฉันทนไม่ไหวแล้วสามีของฉันที่ไม่มีความรับผิดชอบเลย 하나님 봤잖아요. พระเจ้าก็เห็นแล้วใช่ไหม 그래 하나님께 따지면서 기도를 했는 거예요. 울면서. ก็คือร้องไห้แล้วก็ไปอธิษฐานกับพระเจ้าแบบนี้ครับ 한참 기도하는데 แล้วพออธิษฐานไป 하나님이 뭐라고 말씀하셨겠어요? พระเจ้าจะพูดว่ายังไงครับ 그래 이혼해라. โอเค ถ้าอย่างนั้นก็หย่ากันเลย 그렇게 하나님이 대답을 하실 것 같아요. พระเจ้าจะตอบแบบนี้ไหมครับ 자, 막
그런 마음으로 하나님께 기도를 하고 있습니다. ก็อธิษฐานด้วยใจแบบนี้กับพระเจ้าอยู่ 하나님 더 이상 못 살겠습니다. พระเจ้าฉันอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว 이혼하게 해주세요. ช่วยให้ฉันได้หย่าเถอะ 하나님 더 이상 살라고 말하지 마세요. อย่าให้ฉันต้องอยู่กับเขาต่อเลย 막 원망 불평하는 마음으로 하나님께 막 기도하고 있었어요. ก็คือมีแต่ใจที่มีแต่คำบ่นต่อว่าพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานครับ 근데 그때 แต่ว่าตอนนั้นเอง 하나님이 말씀하셨어요. พระเจ้าได้พูดแบบนี้ครับ 너 나하고 약속 안 했어? เธอไม่ได้สัญญากับฉันไว้แล้วเหรอ 무슨 약속이요? สัญญาอะไร 나 약속 기억이 안 나는데요. จำสัญญาอะไรไม่ได้ 또 결혼식 할 때 ตอนงานแต่ง 결혼 서약 คำสัญญาก่อนแต่งงาน 아니 건 선택 아니야. 결혼할 때 서약 하잖아. 약 อย่างตอนแต่งงานเนี่ยก็จะมีการสัญญาการให้คำมั่นสัญญาครับ 에베소서 5장 손을 얹고 기도하잖아요. อย่างในเอเฟซัสบทที่ 5 ก็คือจะอธิษฐานแล้วก็วางมือ 뭐라고 제가 약속을 받습니까? 저도 อย่างผมเองก็ต้องได้รับคำสัญญาใช่ไหมครับได้รับคำสัญญาว่าอะไรครับ 남편에게 뭘 약속을 하라고 말합니까? คือบอกว่าให้สัญญาอะไรกับสามีครับ 아내가 예쁘든 미우든 ก็คือไม่ว่าภรรยาจะสวยหรือว่าขี้เหร่ 지금 이렇게 예쁠 때만 살아가지 말고 ว่าอย่ารักเฉพาะตอนที่เขาสวย 다 늙어가지고 ตอนที่แก่แล้ว 얼굴이 막 주름살이 막 가득하고 얼굴이 막 미워질 그때 แล้วก็ตอนที่หน้าเนี่ยมีรอยย่นแล้วก็หน้าตาน่าเกลียด 그때도 사랑할 것을 약속하십니까? ตอนนั้นก็จะรักเขาจะสัญญาไหม 아멘 하잖아요. แล้วเขาก็จะอาเมน 해요 안 해요? ใช่ไหมครับ 그렇게 약속하잖아요. เขาก็จะสัญญาแบบนี้ครับ 자 사랑스러울 때만 사랑할 게 아니고 ไม่ใช่ว่าจะรักเฉพาะตอนที่มันน่ารัก 미울 때조차도 ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนที่น่ารังเกียจ 사랑하겠습니다. ก็บอกว่าก็จะรัก 약속해요 안 해요? เขาจะสัญญาแบบนี้ไหมครับ 에? 약속 안 했어요? ไม่ได้สัญญาหรอครับ 결혼식 할 때 약속 안 했어요? งานแต่งไม่ได้สัญญากันหรอครับ 약속하잖아요. ก็สัญญาครับ 아내는 순종할 걸 약속했죠. อย่างภรรยาเนี่ยก็จะสัญญาว่าจะเชื่อฟัง 내게 옳은 것을 요구할 때나 옳지 않은 것을 요구할 때나 ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง 너무 엉뚱한 얘기를 강요할 때도 หรือว่าเป็นตอนที่พูดในเรื่องที่มันดูไร้สาระก็ตาม 순종할 것을 약속하십니까? จะสัญญาไหมว่าจะเชื่อฟัง 아멘. อาเมน 약속했어요 안 했어요? สัญญาหรือเปล่าครับ 약속했는데 สัญญาแล้ว 왜 이혼하겠다는 거예요? แต่ทำไมถึงจะบอกว่าจะมาหย่าร้างกัน 약속을 다 잃어버렸어요. เพราะว่าสูญเสียลืมสิ่งนี้ไปหมดแล้วครับ 남편이 매일 때리는 것만 생각하니까 คิดแค่ว่าสามีก็คือตีฉันทุกวัน 나는 더 이상 못 살겠다. ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว 내 생각이 더 강하고 ตอนที่ความคิดของเราแข็งแกร่ง 내 ยิ่งกว่า 감정이 앞서고 แล้วใช้ความรู้สึกของ 내가 เรานำ 보는 หน้า 것을 따라서 살 때는 แล้วก็ได้ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เรามองเห็น 더 이상 못 살겠다. ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว 이제 이혼하자. ต้องหย่าแล้ว 하나님 더 이상 더 살라고 강요하지 마세요. พระเจ้าอย่ามาให้บังคับให้ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาอีกเล 나는 ย 이제 이혼하겠습니다. ฉันจะหย่า 그렇게 하나님께 기도하다가 อธิษฐานกับพระเจ้าแบบนั้น 하나님이 ครับ 물었어요. แล้วพระเจ้าก็เลยถามกลับ 너 나하고 약속한 거 있잖아. มีสิ่งที่เธอสัญญากับฉัน 언제요? เมื่อไหร่ 결혼할 때 약속했잖아. ตอนที่เธอแต่งงานเธอสัญญา 그거 เอา 다 ไว้ 잊어버렸어? เธอลืมหมดแล้วเหรอ 가만히 생각해 보니까 แล้วพอคิดดูดี 그렇게 약속해놓고 ๆอ๋อฉันสัญญาแบบนั้น 다 잊어버렸는구나. แล้วก็ลืมครับ 그러니까 화가 나가지고 ก็เลยโมโห 이혼하겠다는 건데 แล้วก็เลยอยากที่จะบอกว่าอยากจะหย่า 그걸 생각하니까 แต่พอคิดถึงสิ่งนี้ 내가 잘못했습니다. อ๋อฉันผิดไปแล้ว 무릎을 꿇고 ก็ได้แต่คุกเข่าลง 하나님 내가 약속했는데 약속을 지킬 만한 힘이 없습니다. พระเจ้าฉันสัญญาเอาไว้แต่ฉันไม่มีเรี่ยวแรงอะไรที่รักษาสัญญานี้ได้เลย 미운 것밖에 안 보이는데 มีแต่สิ่งที่น่าเกลียด
미움을 이길 만한 힘이 없습니다. ไม่สามารถจะเอาชนะความเกลียดนี้ได้เลย 하나님 저에게 힘을 주세요. พระองค์ได้โปรดให้เลี้ยวแรงกับฉันด้วย 남편을 더 이상 사랑할 만한 힘도 없습니다. ฉันไม่มีเลี้ยวแรงอะไรอยากที่จะรักสามีแล้ว 하나님 나에게 힘을 주세요. พระองค์ได้โปรดให้เลี้ยวแรงกับฉัน 그렇게 기도를 하는데 ก็ได้อธิษฐานแบบนั้นครับ 진짜 하나님이 새로운 마음을 주면서 พระเจ้าก็ให้จิตใจใหม่กับเขาครับ 남편의 마음에 한번 들어가 봤어요. ให้ลองได้คิดถึงจิตใจของสามีบ้าง 남편이 왜 나를 때릴까? สามีทำไมตีฉัน 남편이 너무 고통이 많구나. สามีเนี่ยก็คงจะมีความทุกข์ทรมานมาก 그것을 나한테 지금 회풀이 하는구나. ก็เลยได้มาระบายที่ฉัน 남편은 얼마나 외로울까. สามีจะเหงาขนาดไหน 내가 지금 뭐 이렇게 짜증내는 것보다도 더 많은 괴로움이 있으니까 เพราะว่ามากกว่าที่จะมาแค่หงุดหงิดใส่ฉันเนี่ยเขาน่าจะมีความทุกข์ทรมานมากกว่า 남편이 นี้ 그것을 나에게 폭발을 하는데 อย่างสามีเนี่ยมาระเบิดใส่ฉัน 남편의 마음속으로 들어가 보니까 พอลองเข้าไปคิดถึงจิตใจของสามีดู 내가 그 입장에 들어가도 나도 그렇게 하겠구나. ถ้าเกิดว่าฉันอยู่ในสถานะแบบเขาเนี่ยฉันก็คงจะทำแบบนั้น 그런 마음이 พอ 생기니까 มีจิตใจแบบนี้ครับ 남편이 사랑스럽게 보이는 다른 눈이 띄어졌다는 거죠. ทำให้มีตาใหม่ที่รู้สึกมองว่าสามีเนี่ยน่ารักครับ 제가 왜 오늘 이런 얘기를 또 이제 했느냐면 ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ในวันนี้ 사실 박 목사님은 어떻게 기도를 배우셨나? อย่างอาจารย์พักเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการอธิษฐานจากไหน 어떤 때 진짜 간청하는 마음으로 하나님께 기도했겠나? อย่างตอนไหนกันที่อาจารย์จะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยใจที่วิงวอน 목사님 우리에게 어떻게 기도를 가르쳐 주셨나? พระเจ้าอาจารย์เนี่ยได้สอนพวกเราอธิษฐานยังไงนะ 내가 진짜 목사님이 나에게 가르친 기도를 배우고 내가 그 배운 것을 따라서 내가 기도한 적이 있나? หรือว่าฉันเนี่ยได้เรียนรู้การอธิษฐานจากอาจารย์แล้วได้อธิษฐานตามที่เคยเรียนรู้มาจริงๆหรือเปล่า 그걸 이제 제가 생각해 보면서 ผมก็ได้ลองคิดแบบนี้ครับ 목사님이 진짜 마음에서 간절히 기도했던 내용이 생각났습니다. ได้นึกถึงตอนที่อาจารย์เนี่ยก็ได้อธิษฐานด้วยใจที่วิงวอนครับ 그러니까 1964년 ในปี 1964 ครับ 벌써 이제 60년이 넘은 거죠. ก็ตอนนี้ก็น่าจะผ่านมาเกินกว่า 60 ปีแล้ว 65년 벌써 ha여튼 60년 정도 됐대. 60년 전에 อย่างเมื่อ 60 ปีก่อนหน้านี้ 그때 목사님이 거창 장팔리라는 조그마한 마을에서 막 개척을 하고 전도를 시작했을 때 เป็นตอนที่อาจารย์เนี่ยได้ไปเริ่มเปิดโบสถ์ที่ชังไพลีที่อยู่ที่คอชังนะครับ 매일 중고등학생들 모아가지고 ตอนนั้นก็จะไปรวบรวมนักเรียนมต้นมปลาย 막 찬송을 가르치고 มาสอนเพลงสรรเสริญพระเจ้า 성경을 가르치고 สอนพระค 너무 감사했는 거예요. ำก็รู้สึกแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ 이 시골 마을에 성경을 가르칠 수 있다. การที่ฉันได้มาสอนพระคำในหมู่บ้านชนบทแบบนี้ 또 이 학생들이 구원을 받고 하나님을 섬기는 거 보니까 และเห็นนักเรียนเหล่านี้ได้รับความรอดแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้า 너무 감사한 거예요. ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ 진짜 막 이렇게 기쁨으로 복음을 전하고 있는데 ตอนนั้นก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐด้วยใจที่ยินดี 그날 이제 학생들 여학생들 몇 명 놓고 같이 찬송을 부르는데 และอย่างวันนั้นเนี่ยก็จะมีนักเรียนหญิงมาแล้วก็ได้ร้องเพลงสรรเสริญร่วมกัน 동네 깡패들이 ก็จะมีเป็นพวกนักเลงในหมู่บ้านครับ 세 명이 보통 이제 예배당에 들어오면 신발 벗고 오는데 อย่างคนปกติครับเวลาเข้ามาในห้องนมัสการเนี่ยก็จะถอดรองเท้าแล้วเข้ามา 그 깡패 세 명이 แต่ว่านักเลง3 คน 신발을 그대로 신고 ก็ใส่รองเท้าเข้ามา 탁 들어와가지고 แล้วเข้ามาครับ 너 전도세 새끼 너 당장 시간 일주일 줄 테니까 너 우리 동네에서 꺼져버려. ก็เข้ามาแล้วบอกเฮ้ยไอ้ผู้เผยแพร่จะให้เวลาอีกแค่1 อาทิตย์เท่านั้นนะแล้วรีบใส่หัวออกไปจากที่นี่ 그러면서 막 밧줄로 차고 แล้วก็ใช้เท้าถีบครับ
때리는 거죠. แล้วก็ตีครับ 자기가 혼자 있을 때 맞는 것은 괜찮은데 อย่างตอนอยู่คนเดียวโดนตีก็ไม่เป็นไร 그 여학생 조그마한 여학생 자매들 앞에서 맞으니까 แล้วก็มีซิสเตอร์ที่เป็นเด็กนักเรียนที่ตัวเล็กๆเหล่านั้นอยู่ แล้วก็อาจารย์ก็ถูกตีต่อหน้าเขาครับ 너무 억울한 거예요. ก็รู้สึกมันไม่ยุติธรรมมากๆครับ 그 막 이 목사님이 막 맞을 때 자매들은 막 겁나가지고 집으로 도망가잖아요. อย่างตอนที่อาจารย์โดนตีเองครับพวกซิสเตอร์ก็รู้สึกกลัวแล้วก็หนีกลับบ้านไป 그 깡패들이 그래 때리면서 한 달 시간 기한 줄 테니까 당장 너 나갈 준비해. ฉันจะให้ 우리 동네에서 전도 못해. ฉันจะให้เวลาเท่านี้นะแล้วเธอรีบออกไปจากหมู่บ้านของฉันแล้วอย่ามาเผยแพร่ที่นี่อีก 그리고 그놈들이 때리고 집으로 돌아가고 อย่างพวกนักเลงพวกนั้นก็ตีอาจารย์ครับแล้วก็กลับบ้านไป 밤에 기도하려고 하니까 แต่ตอนกลางคืนพออาจารย์จะอธิษฐาน 기도가 돼요? ว่าอธิษฐานได้ไหมครับ 여러분은 막 친구한테 맞았을 때 친구를 위해서 기도가 됩니까? อย่างตอนที่เราถูกเพื่อนตีมาเนี่ยเราจะสามารถอธิษฐานเพื่อเพื่อนได้ไหมครับ 뭐 강도질 한 것도 아니고 ไม่ได้ไปขโมยอะไร 도둑질을 한 것도 아닌데 ไม่ได้ไปปล้นอะไร 성경 가르친다고 แค่สอนพระค 그 동네 깡패들이 때렸단 말이죠. ำแต่พวกนักเลงแถวหมู่บ้านก็มาตีครับ 너무 분한 거예요. ก็รู้สึกโมโหมาก 기도가 안 되는 거죠. ไม่สามารถจะอธิษฐานได้เลยครับ 저놈들이 나를 때려. ไอ้คนพวกนี้มาตีฉัน 내가 어떻게 내일 다시 저놈들 만나면 어떻게 한번 안갚음을 해줄까? ฉันจะทำยังไงดีพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่าเจอพวกนั้นเราจะแก้แค้นยังไง 칼을 가지고 가서 찔러 죽여버릴까? เอามีดมาไปแทงให้ตายดีไหม 막 분한 마음 때문에 คือมีใจที่รู้สึกโกรธครับ 도저히 잠을 잘 수가 없고 ไม่สามารถจะนอนหลับได้ 기도도 안 되는 거예요. อธิษฐานก็ไม่ได้ครับ 여러분도 뭐 아무 잘못 없는데 누가 와서 때려봐요. อย่างตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วมีคนมาตีเรา 얼마나 막 그 사람이 미웠습니까? แล้วจะเกลียดคนนั้นขนาดไหนครับ 막 미움이 마음에 가득 차서 ในใจเนี่ยมีแต่ความเกลียด 그 เต็มไปหมด 마음이 풀어지질 않을 때 แล้วตอนที่ใจยังไม่คลี่คลาย 어떻게 그 미움을 이깁니까? จะเอาชนะความเกลียดชังยังไงครับ 자, 여러분도 이 세상에 살면서 อย่างทุกท่านเองเวลาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ 내가 잘못한 거 별로 없는 것 같은데 ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้ทำอะไร 아니, 저 ผิดมาก 사람이 มาย 나를 그렇게 짓밟고 무시하면 ทำไมคนนั้นถึงเหยียบย่ำและดูถูกฉัน 그 ขนาด 사람이 นั้น 그렇게 미웠잖아요. ก็จะรู้สึกเกลียดคนนั้นมากครับ 목사님도 그날 진짜 그 깡패들한테 맞고 อย่างวันนั้นเองอาจารย์ก็ถูกพวกนักเลงตี 너무 억울해가지고 เราก็รู้สึกว่ามันไม่ยุ 막 ติธรรม 미움이 가득 차서 มีแต่ความเกลียดชังเต็มในใจ 막 미칠 것만 같을 정도로 막 고통스러운 거예요. คือทุกข์ทรมานเหมือนจะเป็นบ้าเลยครับ 그러면서 이런 마음의 고통을 하나하나씩 하나님께 토했습니다. เขาก็สุดท้ายอาจารย์ก็ได้สารภาพจิตใจนี้ที่มันทุกข์ทรมานทีละอย่างกับพระเจ้า 내가 이렇게 악한 사람인데 ฉันเนี่ยเป็นคนที่มันชั่วร้ายแบบนี้ 또 이런 미움을 이길 만한 힘도 없습니다. และไม่ได้มีเลี้ยวแรงที่จะสามารถเอาชนะความเกลียดชังนี้ 내가 더 이상 이 마을에서 복음을 전할 수가 없습니다. ฉันไม่สามารถจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่หมู่บ้านนี้ได้อีก 나도 그냥 이 마을을 떠나야 되겠습니까? ฉันจะต้องจากหมู่บ้านนี้ไปจริง ๆ หรือเปล่า 막 그런 저런 막 마음의 염려 근심을 다 하나님께 토했습니다. ก็ได้บอกเรื่องราวเหล่านี้ในใจไม่ว่าจะเป็นความกังวลหรือทุกข์ทรมานให้กับพระเจ้าครับ 여러분들은 여러분 마음에 이런 저런 억울한 일을 당할 때 อย่างตอนที่ท่านได้เจอกับเรื่องที่มันไม่ยุติธรรมแบบนี้ 하나님께 여러분 마음을 토한 적이 있습니까? ท่านเคยได้พูดจิตใจนี้กับพระเจ้าบ้างไหมครับ 목사님은 그날 자기 마음에 이런저런 마음의 고통을 다 하나님께 고했습니다. วันนั้นเองอาจารย์เนี่ยก็ได้พูดเรื่องราวในจิตใจนี้เองให้กับพระเจ้า 한참 기도를 하고 있는데 แล้วกำลังอธิษฐานอยู่ 그때 이런 생각이 들었대요. ตอนนั้นก็มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นครับ 내가 깡패들한테 맞을 때 ตอนที่ฉันถูกพวกนักเลงเหล่านี้ตี 하나님이 보셨을까 안 보셨을까? พระเจ้าใจเห็นหรือไม่เห็นนะ 에? 꼽자매님 ซิสเตอร์กบ 여기 앞에 꼽자매 ซิสเตอร์กบที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ 또 옆에 ข้างๆครับ 지금 막 자요. กำลังนอนอยู่ข้าง
불러도 지금 몰라요. อันนี้เรียกก็ไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ 여러분 제가 얘기하는 말 สิ่งที่ผมพูดนะครับ 옛날 얘기가 아니고 여러분의 매일 닥쳐지는 일을 어떻게 해결할지를 가르쳐 드리는 겁니다. ไม่ใช่เรื่องโบราณเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทุกท่านจะเจออยู่ในชีวิตทุกๆวันของท่านผมกำลังสอนวิธีการแก้ปัญหาอยู่ครับ 여러분 좀 졸려도 ถึงแม้ว่าจะง่วง 좀 정신을 차리고 ก็ตั้งสตินะครับ 진짜 마음으로 한번 들어보십시오. แล้วลองฟังด้วยใจจริง 여러분의 삶이 변할 겁니다. ๆ แล้วชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลง 여러분 제가 얘기하는 말씀이 그냥 쭉 딸려와야 되는데 จริงๆแล้วท่านต้องตามกับพระคำที่ผมพูดมา 다른 생각을 하고 있을 때 แต่ตอนที่คิดเรื่องอื่นครับ 졸리는 거예요. ก็จะง่วง 제가 얘기하는 말에 여러분이라고 생각을 하면 ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมพูดครับแล้วคิดว่าเป็นทุกท่าน 내 얘기를 하고 있다. กำลังพูดถึงเรื่องของผม 그런 마음이 들면 ถ้าเกิดว่ามีใจแบบนั้นครับ 절대로 졸릴 수가 없어요. ไม่สามารถจะง่วงได้เลย 근데 ครับ 뭐 이게 내 얘기가 아니라고 생각하고 듣고 있으니까 แต่เพราะว่าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉัน 졸릴 수가 있는데 ก็เลยจะง่วงครับ 자 목사님이 분한 마음 อย่างอาจารย์ครับตอนที่มีจิตใจที่รู้สึกโกรธ 그걸 하나님께 토하고 ก็ไปบอกกับพระเจ้า 하나님께 물어봤어요. แล้วได้ถามพระเจ้า 하나님 내가 깡패한테 맞을 때 ตอนที่ผมเนี่ยถูกพวกนักเลงตี 하나님 보셨습니까? 안 보셨습니까? พระเจ้าเห็นไหมครับหรือไม่ได้เห็น 네, 자매님 대답해봐요. 꼼 옆에 자매님 ซิสเตอร์ที่นั่งข้างๆซิสเตอร์กบลองตอบดูครับ 봤어요? 안 봤어요? เห็นไหมครับหรือว่าไม่ได้เห็น 대답해봐요. ลองตอบดูครับ 꼽자매님 옆에 한번 말해줘봐요. 다 무슨 내가 질문했는지. ซิสเตอร์กบลองบอกเขาดูครับว่าผมถามว่าอะไร 자, 깡패한테 내가 맞을 때 하나님 보셨습니까? อย่างตอนที่ผมเนี่ยอย่างตอนที่ถูกพวกนักเลงทุบตีเนี่ยตอนนั้นพระเจ้าได้เห็นไหม 보셨어요? 안 보셨어요? พระเจ้าจะเห็นไหมครับตอนนั้น 보셨어요. พระเจ้าเห็นครับ 근데 왜 원망, แต่ทำไมถึงมีคำบ่น 왜 미움이 가득 찼을까요? แต่ถึงมีความเกลียดชังครับ 왜 미움이 가득 찼을까요? ทำไมถึงมีความเกลียดชังเต็มในใจ 왜 억울해요? ทำไมถึงรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม 자, 여러분 마음에 ในจิตใจของทุกท่าน 친구가 미울 때가 있잖아요. มีตอนที่รู้สึกเกลียดชังเพื่อน 남편하고 이혼하고 싶을 때가 있잖아요. มีตอนที่อยากจะหย่าร้างกับสามี 저 자식하고 못 살겠다는 마음이 들 때가 있잖아요. มีตอนที่รู้สึกว่าไม่สามารถจะอาศัยอยู่กับคนนี้ได้อีกแล้ว 왜 그 생각에 이끌려가요? ทำไมถึงถูกลากไปด้วยความคิดนั้นครับ 왜 그럴까요? ทำไมครับ 에? 앞에 여기 제일 앞에 도나스. โดนัทที่นั่งอยู่หน้าสุด 저 뒤에 도나스 말고 ไม่ใช่ซิสเตอร์โดนัทข้างหลังนะครับโดนัทอยู่ข้างหน้านี้ 왜 미운 마음이 가득 찰까? ทำไมในใจถึงมีแต่ความเกลียดชัง 왜 이혼해야 되겠다는 생각에 이끌려갈까? ทำไมถึงถูกลากไปด้วยความคิดที่ว่า 왜 จะต้อง 내가 หย่า 저 ร้าง 사람을 죽여야 되겠다는 생각에 이끌려갈까? ทำไมถึงถูกลากไปด้วยความคิดที่ฉันจะต้องฆ่าคนนั้น 왜 그럴까? ทำไมครับ 도나스 대답해봐. โดนัทลองตอบดูครับ 이 대답을 지금 못하는 이유는 เหตุผลที่ตอบไม่ได้นะครับ 제가 조금 전에 질문했던 것을 그거하고 연결을 하지를 않는 거예요. ก็คือไม่ได้เชื่อมกับคำถามที่ผมได้ถามก่อนหน้านี้ครับ 봤어요, 안 봤어요? พระเจ้าได้เห็นไหมครับ 하나님이 봤어요, 안 봤어요? พระเจ้าเห็นไหมครับ 봤는데 พระเจ้าเห็น 안 봤다는 생각을 믿을 때 แต่เชื่อว่าพระเจ้าไม่เห็น 미운 거예요. ก็เลยรู้สึกเกลียด 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 이거 중요한 말이에요. อันนี้เป็นคำที่สำคัญ 왜 여러분이 주위 사람들을 미워합니까? ทำไมทุกท่านถึงได้เกลียดชังคนรอบข้าง 내가 그 사람 나를 미워하고 막 나를 짓밟은 사람을 내가 막 죽이었다는 생각에 왜 이끌려갑니까? ทำไมถึงถูกลากจูงไปว่าคนที่มาดูถูกฉันเนี่ยฉันอยากจะต้องฆ่าเขา 하나님이
안 보고 계셨다는 생각을 믿고 있는 거예요. เพราะเชื่อความคิดว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เห็นสิ่งนี้ครับ 자, 제가 왜 오늘 여기 이 부분을 강조를 하느냐면 ทำไมวันนี้ผมถึงได้เน้นย้ำในส่วนนี้ 제가 오늘 이 누가복음을 보면서 ได้ผมได้อ่านในพระคัมภีร์ 자, ลู 여러분 กา 자세히 한번 읽어보면서 생각하면서 말씀을 나눕시다. ก็เดี๋ยวเราลองอ่านอย่างชัดเจนด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งปันพระค 여기에 이런 말이 있어요. ำในนี้มีคำพูดแบบนี้ครับ 7절을 함께 다시 읽겠습니다. ในลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 7 นะครับ ฝ่ายมิตรสหายที่อยู่ข้างในจะตอบว่า อย่ารบกวนฉันเลย ประตูก็ปิดเสียแล้วทางพวกลูกก็นอนร่วมเตียงเดียวกับฉันแล้ว ฉันจะลุกขึ้นหยิบให้ท่านไม่ได้ 자, 친구에게 가가지고 ไปหาเพื่อนครับ 야, 내 친구가 내게 찾아와서 떡 3덩이만 달라고 한다. เพื่อนเนี่ยมาหาฉันแล้วก็ขอขนมปัง3 ก้อน 너 많잖아. 나는 떡이 없어서 못 주는데 ฉันเนี่ยไม่มีขนมปังเลยให้ไม่ได้ 너는 부자잖아. แต่เธอน่ะเป็นคนรวย 네가 좀 떡 좀 주면 ให้ขนมปังฉันหน่อย 내가 그걸 가지고 와서 우리 친구한테 주겠다 이 말인데. ก็คือฉันจะเอามาแล้วก็เอาไปให้เพื่อนของฉัน 자, 여기서 저는 제가 7절을 다시 읽으면서 ตอนที่ผมอ่านในข้อที่ 7 นี้อีกครั้งหนึ่ง 야, 나 괴롭게 하지 마. อย่ามารบกวนฉัน 이미 나 문 닫고 자는 거야. ฉันน่ะปิดประตูนอนแล้ว 나 지금 아들하고 침대에 눕고 자고 있다. ฉันเนี่ยนอนอยู่เตียงเดียวกับลูกชาย 이렇게 말할 것 같은 생각이에요. ความคิดที่คิดว่าน่าจะพูดแบบนี้ครับ 그 친구가 그렇게 말한 게 아니고 คือเพื่อนเนี่ยไม่ได้พูดแบบนี้ค 여기 รับ 성경을 자세히 ถ้า 읽어보니까 ลองอ่านพระคำอย่างชัดเจน 누워 일어나 네게 줄 수 없노라 하겠느냐 이 말인데요. จริงๆแล้วคือในพระคำจะบอกว่าเขาจะบอกว่าจะไม่สามารถลุกขึ้นหยิบให้ท่านได้ 여기서 이 태국말에서 마지막에 탄 마이다 이 말은요. อย่างประโยคสุดท้ายในนี้ครับที่บอกว่าท่านไม่ได้นี้ 이건 생각에서 말하는 말이에요. มันเป็นคำพูดที่มาจากความคิดครับ 지금 이 친구가 가가지고 깨운 거가 아니고 ไม่ใช่ว่าเพื่อนเนี่ยไปแล้วไปปลุกนะครับ 에이 생각에서 에이 그 친구가 지금 아이하고 잠자고 있는데 ก็คิดนะในความคิดของเขาครับว่าอ๋อเพื่อนเนี่ยนอนอยู่เตียงเดียวกับลูก 내가 깨우면 ถ้าเกิดว่าฉันไปปลุก 야 나 괴롭게 하지 ก็ค 마. งพูดว่าอย่ารบกวนฉันเลย 깨우지 마. อย่ามาปลุกฉัน 그 생각을 믿으니까 พอเชื่อความคิดนี้ 못 가는 거예요. ก็เลยไปไม่ได้ครับ 그런 사람들은 สำหรับคนแบบนี้ 기도도 안 한단 말이에요. ก็คือไม่อธิษฐาน 자기 ครับ 생각만 믿고 사는 거예요. ก็จะเชื่อแค่ความคิดของตัวเอง 자, แล้วใช้ 제가 ชี 오늘 วิต 얘기하고 싶은 건 바로 그런 건데 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้คือเรื่องนี้ 왜 ครับ 사람들이 기도를 안 할까? ทำไมผู้คนถึงไม่อธิษฐาน 생각만 믿고 사는 사람들이 สำหรับคนที่เชื่อเพียงแค่ความคิดของตัวเอง 생각을 믿고 이게 지금 잘못된 줄도 몰라요. เชื่อความคิดแล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่ผิด 왜 미워한다고요? ทำไมถึงเกลียดชังครับ 저놈 깡패 저놈들이 나를 왜 때려? ไอ้นักเลงพวกนั้นมาตีฉันทำไม 내가 저놈들 죽여야 되겠다. ฉันจะต้องฆ่าพวกมัน 그것은 생각 안에서 살고 있는 거예요. คือใช้ชีวิตอยู่ในความคิดครับ 제가 조금 전에 부인에 대한 예화를 들었는데 อย่างผมเองก็ยกตัวอย่างภรรยาคนหนึ่งเมื่อกี้ 아니, ใช่ไหมครับ 남편이 매일 나를 때리고 สามีเนี่ยก็คือตีฉันทุกวัน 뭐 책임감도 없고 ไม่มีความรับผิดชอบ 내가 저런 남편하고 더 이상 못 살겠다. ฉันใช้ชีวิตกับสามีแบบนี้ไม่ได้แล้ว 나 이혼해야 되겠다. ฉันจะต้องหย่า 하나님 더 살라고 말하지 마세요. อย่าพระเจ้าอย่ามาบอกให้ฉันต้องใช้ชีวิตต่อไปเลย 나 더 이상 못 살겠습니다. ฉันใช้ชีวิตกับเขาไม่ได้แล้ว 나는 그 남편이 너무 미웠습니다. ฉันเกลียดสามีมาก 그 마음이 계속 이끌려가는 것은 การที่ใจถูกลากไปแบบนี้ 언제까지? จนถึงเมื่อไหร่ครับ 혼인 서약이 생각날 때까지. จนตอนที่นึกถึงคำมั่นสัญญาตอนงานแต่งครับ
생각나니까 พอนึกถึงสิ่งนั้น 약속이 마음에 떠오르니까 พอนึกถึงคำสัญญานั้น 미움이 사라지는 거예요. ความเกลียดชังก็หายไป 말씀이 내 마음에 들어오면 ถ้าเกิดว่าพระคำเข้ามาในใจ 미움이 사라지는데 ความเกลียดชังก็หายไปครับ 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนมาก 왜 기도를 안 하냐면 ทำไมถึงไม่อธิษฐานครับ 자기 생각만 믿고 있는 거예요. เพราะว่าเชื่อแค่ความคิดของ 생각이 ตัวเอง 틀린지도 몰라요. ไม่รู้ว่าความคิดมันผิด 그러니까 미움을 계속 품고 살지 ก็เลยได้เก็บความเกลียดชังเอาไว้ 미움을 버린 적도 없어요. ไม่เคยทิ้งความเกลียดชัง 이 นั้น 7절은 무슨 얘기냐면 ในข้อที่ 7 นี้คือหมายความว่า 그렇게 말할 것이다라고 생각하고 안 간다는 얘기입니다. หมายความว่าเขาคิดว่าเขาจะพูดแบบนี้แล้วก็ไม่ไปครับ 내가 기도해도 ต่อให้ฉันอ 뭐 ธิษฐาน 하나님이 들어주시겠나 พระเจ้าจะตอบรับเหรอ 그 생각을 믿고 있으니까 เพราะว่าเชื่อความคิดนี้ครับ 마음으로 기도한 적도 없어요. ก็เลยไม่เคยอธิษฐานด้วยใจ 그러니까 자기 생각대로 그 사람은 응답이 전혀 없이 세상을 사는 거예요. ทำให้ก็คือเป็นไปตามความคิดของเขาไม่มีการตอบรับอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตไปครับ 어떤 사람이 기도를 안 합니까? คนแบบไหนครับถึงไม่อธิษฐาน 생각만 믿고 사는 사람. คนที่เชื่อแค่ความคิด 생각이 잘못된지도 모르는 사람. คนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความคิดนั้นมันผิด 자기가 악한지도 모르니까 เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 남편만 판단하고 살지. ก็เลยตัดสินเพียงแค่สามี 언제 목사님도 그 깡패들을 미웠습니까? อาจารย์เองก็เช่นเดียวกันครับเกลียดพวกนักเลงนั้นจนถึงเมื่อไหร่ 하나님이 보고 있다는 마음이 안 들을 때. ตอนที่ไม่มีใจที่รู้สึกว่าพระเจ้าได้ทรงทอดพระเนตรสิ่งนี้ 그래서 내가 싸워가지고 저 사람들을 죽이고 싶은 마음의 생각에 이끌려갈 때 ก็เลยถูกลากไปด้วยจิตใจที่ว่าฉันจะสู้เพื่อเอาชนะพวกเขาเอง 기도가 안 되는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะอธิษฐานได้ 그런 사람은 기도 응답을 받아본 적도 없는 거예요. คนแบบนี้เองครับก็ไม่เคยได้รับการตอบรับการ 근데 อธิษ 언제 ฐาน 마음에서 무릎이 꿇려집니까? แล้วตอนไหนกันที่เราจะคุกเข่าลงในใจครับ 하나님이 보고 계셨는데 พระเจ้าเนี่ยได้เห็น 내가 안갚음을 한다는 것은 แต่การที่ฉันจะไปแก้แค้น 하나님을 무시하는 거구나. ก็คือการที่ฉันดูถูกพระเจ้า 하나님이 나를 돕지 않을 것 같은 생각 때문에 เพราะว่าความคิดที่ว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยเหลือ 내가 ฉัน 지금 분한 마음이 마음에 가득 차 있지. ฉันเลยมีใจที่มันโกรธแค้น 내 마음에 왜 미움이 가득 차 있나? ทำไมในใจของฉันมีแต่ความเกลียดชัง 하나님이 이것을 해결해 줄 거라는 믿음이 없잖아요. เพราะว่าไม่มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะแก้ไขปัญหาสิ่งนี้ให้ 근데 하나님이 이걸 보고 계셨다. แต่พระเจ้าเนี่ยได้เห็นสิ่งนี้ 이 마음이 탁 들으니까 พอมีใจนี้ครับ 그 미움, ความเกลียดชัง 분한 마음 ใจที่โมโห 다 사라지면서 ได้หายไปทั้งหมดครับ 진짜 그 사람들을 위해서 기도하게 됩니다. ก็เลยได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านั้น 하나님 왜 이런 일을 허락했나? พระเจ้าทำไมถึงได้อนุญาตเรื่องแบบนี้ 하나님이 나에게 기도를 가르쳐 주려고 พระ 했구나. เจ้าเนี่ยอยากจะสอนการอธิษฐานให้กับฉัน 어떤 마음으로 진짜 하나님 앞에 나가야 되나? จะต้องออกไปหาพระเจ้าด้วยจิตใจแบบไหน 내 생각을 가지고 있으면 ถ้ามีความคิดของฉัน 도저히 기도할 수 없는 거예요. ก็คงไม่สามารถจะอธิษฐานได้ 근데 여기서 중요한 건 뭐냐면 แต่ตรงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ 어떤 사람이 진짜 기도를 하긴 하나? คนแบบไหนครับที่จะอธิษฐาน 자, 이 친구가 왔는데 เพื่อนเนี่ยมาครับ 자기가 아이고 나도 피곤해. โอ้ฉันเพลียมาก 나 친구한테 가면 친구가 안 줄 것 같아. ถ้าฉันไปหาเพื่อนอีกคนนึงเขาก็ 아이 คงไม่ 그냥 ให้ 자자. นอนเถอะ 아 나도 힘들어. 잘 나도 나가. 나도 피곤해. ฉันก็เหนื่อย 그냥 자자. นอนเถอะ 나는 편안히 잘 수 있겠지만 ถึงแม้ว่าตัวเขาจะนอนหลับอย่างสบาย 저 친구는 แต่เพื่อนครับ 너무 배가 고파가지고 เพื่อนที่มาที่หิวโหย 잠도 못 자는 거예요. ก็คงนอนไม่ได้ครับ 잠도 잘 수 있는 힘도 없는 거예요. ไม่ได้มีเรี่ยวแรงที่จะนอนได้ 야, 그렇게 죽겠구나. ก็คงจะตายแบบนี้ 뭘 본 사람이에요? คนเห็นอะไรครับ 어떤 것을 본 사람은 기도를 합니까? คนแบบที่ได้มองเห็นอะไรถึงจะอธิษฐานครับ 내가 그냥 나만 위해서 기도 안 한다면 ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไม่อธิษฐาน 그리고 내 친구한테 안 간다면 และไม่ไปหาเพื่อน 배고파 이 친구는 죽겠구나. ไอ้เพื่อนที่หิวโหยอยู่คงจะตาย 그러면 그
그 책임은 누구에게 있어요? แล้วการรับผิดชอบเนี่ยอยู่ที่ใครครับ 내가 하나님께 기도하면 하나님 주실 건데 ถ้าเกิดว่าฉันอธิษฐานพระเจ้าก็จะ 내가 ให้ 게을러 가지고 แต่ฉันขี้เกียจ 기도 안 해가지고 하나님이 응답을 안 해줬으면 แล้วถ้าเกิดว่าแม่อธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบรับ 결국에는 내가 죽인 사람이 되잖아. สุดท้ายแล้วฉันเนี่ยกลายเป็นคนที่ฆ่า 내가 살인자구나. ฉันเนี่ยเป็นเหมือนฆาตกร 내가 게을러 เพราะ 가지고 ว่าฉันขี้เกียจ 게으른 사람들은 어떤 생각을 믿어요? คนขี้เกียจเนี่ยเชื่อความคิดยังไงครับ 여러분 여기 잠언의 이 말씀 하나만 더 보겠습니다. จะขอดูในสุภาษิตนะครับ 잠언 26장에 보면 สุภาษิตบทที่ 26 นะครับ 26장 13절에 보면요. ถ้าเกิดว่าดูในสุภาษิตบทที่ 26 ข้อที่ 13 นะครับ 13절부터 16절까지. ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 16 ครับ คนเกลียดค้านพูดว่ามีราชสีห์อยู่ที่ถนน มีสิงห์อยู่ที่ลานเมือง ประตูหันไปมาด้วยบานพับของมันฉันใด คนเกลียดค้านก็ทำอย่างนั้นบนที่นอนของเขา คนเกลียดค้านฝังมือของเขาไว้ในชาม เขาเหน็ดเหนื่อยที่จะนำมือกลับมาที่ปากของตน คนเกลียดค้านเห็นว่าตัวเองฉลาดกว่าคน7 คนที่ตอบได้อย่างหลักแหลม 게으른 자는 뭐라고 말해요? คนเกลียดค้านพูดว่าอย่างไรค 자기가 รับ 가기 싫으니까 เพราะว่าตัวเองไม่อยากจะไป 길거리에 사자가 있다. ก็บอกว่ามีราชสีห์อยู่ที่ถนน 핑계 대는 거죠. ก็คือเป็นการแก้ตัวครับ 가기 싫으니까 더워? 사자가 있다고 말하면서 เพราะว่าไม่อยากจะไปครับ ก็เลยบอกว่ามีราชสีห์ 안 อยู่ 가는 거예요. แล้วก็ไม่ไป 자, 누가복음 11장 7절에서 ในลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 7 생각에서 아이 그 친구가 괴롭히지 말라 나 못 일어나겠다 이렇게 그 자기 생각에서 그렇게 한 생각이에요. เป็นความคิดที่แค่คิดครับว่าเพื่อนจะบอกว่าอย่ามารบกวนแล้วฉันไม่อยากจะลุกจากเตียง 하나님을 그런 하나님으로 생각하니까 เพราะว่าคิดว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบนั้น 기도가 잘 안 되죠. ก็เลยไม่สามารถจะอธิษฐานได้ 게으른 사람들은 핑계를 잘 댄다는 거죠. คือคนเกียจคร้านเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบแก้ตัว 진짜 사자가 있었어요? ตอนมีราชสีห์อยู่ตรงนั้นเหรอครับ 있지도 않은데 ไม่ได้มี 사자가 있다고 생각하는 거죠. แต่คิดว่ามีครับ 그러면서 자기가 자기 죽을 것만 생각하지. แล้วก็คิดถึงแค่ตัวเองครับ 이 친구가 배가 고파가지고 죽는 것은 생각 안 해요. เจอตัวคิดแค่ว่าตัวเองจะตายไม่ตายแต่เพื่อนจะตายไม่ตายเนี่ย 왜 ไม่คิด 기도를 못 합니까? ทำไมถึงไม่สามารถอธิษฐานได้ 왜 기도가 안 됩니까? ทำไมถึงอธิษฐานไม่ได้ครับ 이기적이라는 거예요. เพราะว่าเห็นแก่ตัว 자기 육체만 생각한다는 คิ 거예요. ดแค่เนื้อหนังของตัวเอง 영혼을 생각하는 마음도 없고 ไม่มีใจที่คิดถึง 그냥 육체만 편하면 จิตวิญ 좋은 ญาณตัวเอง 거예요. คือแค่ตัวเองสบายก็พอ 근데 게으른 자는 말하기를 사자가 있다고 말하는데 อย่างคนเกียจค้านเนี่ยจะพูดว่ามีราชสีห์อยู่ 그러면서 게으른 자는 침상에 굽으러 왔다 갔다 하면서 안 일어난다는 거죠. ก็คือจะนอนเกลียดค้านเหมือนบานพับอยู่บนเตียงบนที่นอนครับ คือไม่ลุกขึ้น 근데 15절에 ในข้อที่ 15 ครับ 그 손에 먹을 거가 있는데 จริงๆแล้วมือเนี่ยมีของกินอยู่ 손 하나 구부리기 싫어가지고 แต่ไม่อยากจะพับมือเข้ามาเพื่อจะกิน 하나님이 나 먹을 거 안 줬어. พระเจ้าไม่ให้ของกินกับฉัน 하나님이 내 기도를 안 들어주셨어. พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของฉัน 이거 하나를 안 하는 거예요. ก็คือไม่ทำแค่นี้ครับ 이 구부리기 하나를 하기 싫은 거예요. ไม่อยากที่จะงอพับแขนเข้ามา 내가 그렇게 나를 사랑하고 육체를 사랑하는 그 마음. จิตใจที่ฉันรักเนื้อหนังของฉันแบบนี้ 그러면서 뭐라고 말했냐면 แล้วพูดว่ายังไงครับ 16절에서 ในข้อที่ 게으른 자는 말하기를 16 คนเกียจค้านเห็นว่า 지혜로운 7보다도 자기가 더 지혜롭다고 생각하는 거라. คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคน7 คน 하나님의 말씀이 들어오면 ถ้าเกิดพระคำของพระเจ้าเข้า 그 มา 생각이 다 떠나가는데 ความคิดเหล่านี้จะจากไปทั้งหมด 말씀을 안 믿으니까 แต่พอไม่เชื่อพระคำครับ 생각만 믿고 ก็เลยเชื่อเพียงความคิด 그렇게 사는 자기가 진짜 더럽고 악한 것을 한 번도 본 적이 없는 거죠. แล้วก็ไม่เคยเห็นว่ามันชั่วร้ายและสกปรกแค่ไหนครับการ 그런 ใช้ชีวิต 사람들은 기도를 안 합니다. คนแบบนี้จะไม่อธิษฐาน
이기적인 사람들, คนที่เห็นแก่ตั 자기 ว 육체만을 생각하는 คน 사람들. ที่คิดถึงเพียงแค่เนื้อหนังของตัวเอง 그러면서 뭐 하나님이 뭐 내 기도 안 들어주셨어. พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของ 그리고 ฉัน 막 변명하고 แล้วก็แก้ตัวครับ 그렇게 살아가는 자신이 ตัวเองที่ใช้ชีวิตแบบนี้ 얼마나 더럽냐. สกปรกขนาดไหน 너는 진짜 게으른 자야. เธอเป็นคนเกลียดค้าน 근데 그것도 인정하기 싫어하는 마음. ก็จิตใจที่ไม่อยากจะยอมรับอันนี้ 근데 ครับ 어떤 사람이 기도해요? แต่คนแบบไหนครับที่จะอธิษฐาน 내가 저 친구가 굶어 죽는데 เพื่อนของฉันเนี่ยกำลังจะอดตาย 내가 일어나기 싫어가지고 ฉันแค่ไม่อยากจะลุกขึ้น 다른 친구에게 떡 세 덩이를 달라고 하지 않는 그거 การที่ฉันไม่ไปขอขนมปัง3 ก้อนจากเพื่อนคนอื่น 그게 얼마나 악하냐. สิ่งนี้มันชั่วร้ายขนาดไหน 결국에는 그걸로 너는 네 죄값을 네에게 그 찾을 거다. แล้วสุดท้ายแล้วผลของความบาปก็จะมาหาฉัน 하나님이 네 죄값을 너에게서 찾을 거야. พระเจ้าเนี่ยก็จะมาเอาโทษของความบาปที่ฉัน 저 친구가 굶어 죽는 건 네가 게을러 가지고 การที่เพื่อนเนี่ยอดตายเป็นเพราะ 저 ว่าเธอ 죽은 ขี้เกียจ 거야. แล้วก็เลยตาย 네가 죽인 거야. เธอเป็นคนฆ่า 진짜 그 마음이 들면 ถ้าเกิดว่ามีใจนี้ครับ 안 일어나겠어요. จะไม่ลุกขึ้นหรอครับ 일어나 가지고 ก็จะลุกขึ้น 친구에게 가 가지고 แล้วก็ไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง 야, 우리 친구가 지금 굶어 죽어가는데 เพื่อนของฉันกำลังจะอดตาย 떡 세 덩이만 줘. ขอขนมปัง3 ก้อน 그렇게 기도하면 ถ้าอธิษฐานแบบนั้น 안 ครับ 줄 친구가 어디가 있냐? จะมีเพื่อนคนไหนครับที่จะไม่ให้ 다 준다는 말입니다. หมายความว่าทุกคนก็ให้ครับ 너희가 게을러 가지고 안 일어나니까 เพราะว่าเธอเนี่ยขี้เกียจแล้วไม่ลุกขึ้น 게으르게 살으니까 하나님이 응답을 안 해주는 것처럼 생각하지. แล้วก็เพราะใช้ชีวิตอยู่อย่างขี้เกียจแล้วก็คิดว่าพระเจ้าไม่ตอบรับคำอธิษฐาน 자, 여러분 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 여러분 한번 이렇게 적어 놓아 보십시오. ให้ทุกคนลองเขียนลงไปนะครับ 어떤 사람이 기도를 안 하는가? คนแบบไหนที่ไม่อธิษฐาน 어떤 사람이 변명하는가? คนแบบไหนที่แก้ตัว 생각을 믿고 사는 사람. คนที่เชื่อความคิดครับ 자기가 진짜 게으르고 악한데 จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยขี้เกียจและชั่วร้าย 악한지도 몰라요. แต่ไม่รู้ว่าชั่วร้าย 게으른지도 몰라요. ไม่รู้ว่าขี้เกียจ 그리고 하나님을 원망하는 거라. แล้วก็มีคำบ่นกับพระเจ้า 하나님이 내 기도를 안 들어주셔. พระเจ้าเนี่ยไม่ฟังคำอธิษฐานของฉัน 왜 기도 안 합니까? ทำไมถึงอธิษฐานครับ 능력 있고 힘 있고 ทำไมถึงไม่อธิษฐานเพราะว่ามี 기도 ความ 안 สา 해도 มารถ 살 것 같으니까 ไม่ต้องอธิษฐานก็มีชีวิตรอด 기도 필요성을 못 느끼지. ก็เลยไม่รู้สึกถึงความจำเป็นในการอธิษฐาน 내가 지금 굶어 죽고 ตอนนี้ฉันกำลังจะอดตาย 친구가 굶어 죽는 걸 본 사람, คนที่เห็นว่าเพื่อนกำลังจะอดตาย 그 사람은 생각을 벗어나서 คนนั้นเองเนี่ยจะออกจากความคิด 기도합니다. แล้วก็อธิษฐานครับ 그 사람이 간청하는 사람이에요. คนนั้นเองครับคือคนที่วิงวอน 진짜 간청하면 하나님이 그 기도를 안 들어주겠냐 이 말입니다. คือถ้าใจของเราวิงวอนพระเจ้าจะไม่ตอบรับคำอธิษฐานหรอกครับ 야, 내가 게을러 가지고 ฉันเนี่ยขี้เกียจ 기도를 안 해가지고 แล้วไม่อธิษฐาน 저 친구가 굶어 죽었다. เพื่อนคนนั้นอดตาย 하나님이 그 책임을 나에게서 물을 거라. พระเจ้าเนี่ยจะให้เป็นความรับผิดชอบของฉัน 그 마음이 들으니까 พอมีใจนั้นครับ 기도가 되는 거예요. ก็เลยอธิษฐาน 제가 아까 와난카나 자매 얘기했죠. อย่างผมได้พูดถึงซิสเตอร์วัลังคณาใช่ไหมครับ 그 자매가 기도를 나에게 부탁했는데 ได้มาขอให้ผมอธิษฐานให้ 내가 기도 안 해. ถ้าผมไม่อธิษฐาน 그래 죽었다면 และถ้าเกิดว่าตาย 그 죄를 나에게서 찾겠다는 거예요. ก็คือหมายความว่าความบาปนั้นเองก็คือต้องมาผมต้องรับผิดชอบค 내가 รับ 두려운 마음이 들으니까 ผมมีใจที่รู้สึกกลัว 기도가 되는 거예요. ผมก็เลยอธิษฐานครับ 내 생각에 머물러 있을 때는 ตอนที่หยุดอยู่ในความคิดของผม 기도가 안 돼요. ก็ไม่สามารถจะอธิษฐานได้ 근데 진짜 내 생각이 사람을 죽이는 거구나. แต่ความคิดของฉันเนี่ยฆ่าคน 내가 내 생각을 믿고 사람을 죽였구나. ฉันเนี่ยเชื่อความคิดของฉันแล้วฆ่าคน 이렇게 악한 사람입니다. ฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายแบบนี้ 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그 자매님이 암으로 죽는다면 ถ้าเกิดว่าซิสเตอร์คนนั้นตายด้วยโรคมะ 나도 เร็ง 죽을 텐데 ฉันก็คงจะตายด้วย 하나님 내 기도를 들어주세요. พระเจ้าได้โปรดฟังคำอธิษฐานของ 하나님 ฉัน 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าเมตตาฉันด้วย
그런 마음으로 기도할 수밖에 없는 거예요. ก็เลยได้แต่ต้องอธิษฐานด้วยจิตใจแบบ 아니 นี้ครับ 내가 기도를 하지 못했었는데 ผมเนี่ยไม่สามารถจะอธิษฐานได้ 아 제가 이 아난카나 그 자매님 전화를 받고 ตอนที่ผมได้รับโทรศัพท์จากซิสเตอร์วลังคณา 비행기 안에서 ในเครื่องบินครับ 누가복음 11장 이 말씀을 내가 다시 봤어요. ผมได้อ่านพระคำในลูกาบทที่ 11 นี้อีกครั้งหนึ่ง 내가 진짜 게으른 사람이구나. ฉันเป็นคนที่ขี้เกียจ 내가 생각을 믿고 살으니까 เพราะว่าฉันเชื่อความคิดและใช้ชีวิต 하나님의 응답을 받을 수 없는 사람이구나. เลยกลายเป็นคนที่ไม่สามารถจะได้รับการตอบรับจากพระเจ้า 진짜 내가 악한 사람이구나. ฉันเป็นคนที่ชั่วร้าย 그 마음이 들으니까 พอมีใจนี้ครับ 두려운 거예요. ก็เลยรู้สึกกลัว 그 자매가 죽는다면 그 책임을 나에게 묻겠다는 거죠. ก็คือถ้าเกิดว่าซิสเตอร์เนี่ยตายเนี่ยสุดท้ายการรับผิดชอบเนี่ยก็อยู่ที่ผมครับ 두려운 마음이 드는 거예요. ผมมีใจที่กลัว 그러니까 기도가 되고 ก็เลยอธิษฐาน 인도네시아가 만약에 저렇게 복음의 역사가 안 일어나 가지고 ถ้าเกิดว่าอินโดนีเซียไม่มีงานของข่าวประเสริฐเกิดขึ้น 그 인도네시아 선교사님이 한국으로 돌아가면 แล้วถ้าเกิดว่ามิชชันนารีอินโดนีเซียกลับประเทศเกาหลีไป 우리 선교회에서 누구한테 뭐라고 하는 줄 알아요? แล้วในคริสตจักรของเราเนี่ยจะมาว่าใครครับ 우리 선교회 미션에서 ในมิชชั่นของเรา 누구한테 뭐라고 하는 줄 알아요? จะมาว่าใครครับ 아니 김학철 선교사를 그 동남아시아 지역장으로 세웠는데 จริงๆแล้วอาจารย์คิมฮักเชิญเนี่ยเป็นหัวหน้าของเอเชียอาคเนย์ตรงนี้ 하나도 돌보지도 않고 แต่ไม่ดูแล 내버려 둬가지고 ปล่อยเอาไว้แบบนั้น 아니 저 사람들이 한국에 돌아갔다. ก็เลยพวกมิชชันนารีเลยกลับเกาหลีไปแล้ว 당장에 나에게 책임을 물어오는 거예요 사람들이. ผู้คนก็จะมาให้ผมรับผิดชอบครับ 다른 사람한테 뭐라고 안 해요. เขาไม่ไปว่าคนอื่นหรอกครับ 캄보디아 목사님한테 뭐라고 안 해요. เขาไม่ไปว่าอาจารย์ที่กัมพูชาหรอกครับ 필리핀 목사님한테 뭐라고 안 해요. เขาไม่ไปว่าอาจารย์ที่ฟิลิปปินส์ 뭐 미얀마 목사님한테 뭐라고 안 해요. แล้วก็ไม่ได้ไปว่าอาจารย์ที่พม่า 그 모든 책임은 나에게 돌아올 것 같으니까 เพราะว่าการรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยจะกลับ 내가 มาหาผ 두려운 ม 거예요. ผมเลยรู้สึกกลัวครับ 그 전에는 이런 상황을 정확히 몰랐을 때는 อย่างตอนที่ผมไม่ได้รู้สถานการณ์นี้อย่างชัด 내가 เจน 기도가 잘 안 됐어요. ผมก็ไม่ได้อธิษฐานครับ 결국에는 만약에 인도네시아가 더 이상 선교 못하고 แต่ถ้าเกิด 돌아가면 ว่าที่อินโดนีเซียเองไม่สามารถจะเผยแพร่ได้อีกต่อไปแล้วก็ต้องกลับไป 주위 사람들이 나한테 그러는 거예요. ผู้คนก็จะมาพูดแบบนี้ครับ 너는 태국만 뭐 돌보고 다 옆에 주위 교회는 하나도 안 돌보고 เธอดูแลแค่ประเทศไทยเหรอแล้วโบสถ์อื่นๆรอบๆข้างเนี่ยไม่ดูเหรอ 너 이제 그만 지역장 해라. ถ้าอย่างนั้นก็เลิกเป็นหัวหน้าเขตได้แล้ว 너 다른 사람 시킬 거야. เดี๋ยวไปให้คนอื่นเป็นดีกว่า 너 게을러가 안 되겠다. เธอมันขี้เกียจ 두려운 마음이 생겨. ผมมีใจที่รู้สึกกลัวครับ 저막그 인도네시아 사모님이 ตอนแรกตอนที่ซามูนิมที่อินโดนีเซีย 마음에 맺혀가지고 울면서 얘기를 하는데 อย่างเขาเองก็ได้ร้องไห้ไปแล้วก็เล่าเรื่องนี้ครับ 하나님 저 사모님 영혼이 메말라 죽어가는데 พระเจ้าตอนนี้จิตวิญญาณของซามูนิมเองก็แห้งเหี่ยว 저 사모님 영혼을 살려줄 똑 말씀 3마디만 주세요. ได้โปรดช่วยให้ขอพระคำเพียงแค่3คำที่จะช่วยฟื้นคืนจิตวิญญาณให้กับซามูนิม 그걸 하나님이 나에게 주면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้กับฉั 내가 น 그 사모님에게 이 말씀을 전하면 และถ้าเกิดว่าผมเองก็จะสอนพระคำนี้ให้ 그 กับซามูนิม 사모님이 살아날 것 같습니다. ซามูนิมก็จะฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่ง 하나님 저 사모님이 지금 메말라가고 있습니다. พระเจ้าตอนนี้ซามูนิมกำลังแห้งเหี่ยวไป 하나님 저 사모님 살려주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยชีวิตซามูนิมด้วย 자 그런 것처럼 제가 생각해봤습니다. ผมได้ลองคิดดูครับ 우리 교회에도 ที่โบสถ์ของเราเอง 암 걸린 사람, มีคนที่เป็นโรคมะเร็ง 직장 문제, มีปัญหาที่ทำงาน 가정의 문제, ปัญหาครอบครัว 이런저런 문제 때문에 มีปัญหานู้นนี้ 더 이상 못 살겠다. บอกว่าไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้แล้ว 이혼해야 되겠다. จะต้องหย่าร้าง 아유 나 더 이상 직장 못 다니겠다. ฉันทำงานต่อไปไม่ไหวแล้ว 고통하는 사람들이 많이 있습니다. มีคนมากมายที่ทุกข์ทรมานอยู่ 내가 그런 사람을 위해서 형제자매들을 위해서 그
기도를 제대로 못했습니다. ผมเองก็ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้ 나는 마치 잠언 26장에 나오는 게으른 사람처럼 ผมเองก็เหมือนกับในคนเกียจคร้านในสุภาษิตบทที่ 26 그냥 사자가 บ 있다. อกว่ามีราชสีห์อ 내 ยู่ 생각을 믿고 เชื่อแค่ความคิดของผม 내가 저 사람을 위해서 가다가 사자를 만나서 죽는다 해도 ตอบเพื่อถ้าเพื่อคนคนนั้นแล้วระหว่างทางไปแล้วเจอราชสีห์แล้วจะต้องตาย 친구에게 가서 부탁을 하자. ก็จะต้องไปหาเพื่อนแล้วไปขอร้อง 그러면 친구가 일어나 가지고 แล้วเพื่อนก็จะลุกขึ้น 떡덩이를 줄 거야. แล้วก็จะให้ขนมปัง 아, 내가 진짜 마음을 다시 바꿔 가지고 ฉันเนี่ยเปลี่ยนใจ 그 형제 자매들을 위해서 기도한다면 และอธิษฐานเพื่อบาร์เดอร์ซิสเตอร์เหล่านี้ 하나님이 나에게 말씀을 주시고 พระเจ้าจะให้พระคำกับ 믿음을 ผม 줘가지고 และให้ความเชื่อ 그 사람을 살리겠다. แล้วก็จะช่วยชีวิตคนนั้นได้ 하나님 그 와난카 자매님을 살려주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยชีวิตซิสเตอร์อวลังคณา 진짜 마음에서 기도가 되는 거예요. ผมก็ได้อธิษฐานในจักใจครับ 근데 어제 전화가 왔어요. แล้วเมื่อวานโทรศัพท์ก็มาก็ได้รับโทรศัพท์ครับ 막상 수술을 해보니까 แต่พอผ่าตัดดูแล้ว 암인 줄 알고 수술을 했는데 คิดว่าเป็นมะเร็งแล้วไปผ่าตัด 암 되기 직전 종양이라고. ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆ กับเนื้องอกที่ก่อนกำลังจะกลายเป็นมะเร็งครับ 아직은 암이 아니라고. ก็คือยังไม่ได้เป็นมะเร็ง 그래서 이걸 그냥 놔두면 ก็คือถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ย 암이 되니까 จะกลายเป็นมะเร็ง 잘라냈다고. ก็เลยได้ผ่าตัดออก 사실 암이었는데 จริงๆ แล้วเป็นมะเร็งครับ 하나님이 그렇게 말씀을 약속을 해주시는 거죠. แต่ว่าพระเจ้าเองก็ให้คำสัญญาแบบนี้ 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณ 내가 มากเลยค 만약에 รับ 기도를 하지 않았다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อธิษฐาน 그런 얘기 들어도 별로 감사한 마음이 없는데 ก็คงต่อให้ได้ยินเรื่องนี้ก็คงไม่ได้มีใจที่รู้สึกขอบคุณ 내가 진짜 게을러 가지고 ผมเนี่ยขี้เกียจ 내가 기도한다고 들어주겠나? ถ้าเกิดว่าชาอธิษฐานแล้วจะตอบรับคำอธิษฐานเหรอ 괴롭히지 마. อย่ามารบกวน 나 일어나기 싫어. ฉันไม่อยากจะลุก 그건 내 생각이지. อันนั้นคือความคิดของผม 내가 무슨 기도를 한다 해도 ไม่ว่าผมจะอธิษฐานอะไร 하나님은 다 듣고 계셔. พระเจ้าฟังทั้งหมด 그래서 하나님이 고쳐 주셔. และพระเจ้าก็จะรักษาให้ 말씀을 주셔. พระเจ้าให้พระค 하나님 저 자매님에게는 말씀이 없어 가지고 ำพระเจ้าสำหรับซิสเตอร์เองซิสเตอร์ไม่ 저 มีพระ 영혼이 คำ 메말라 죽어가고 있는데 จิตวิญญาณกำลังแห้งเหี่ยว 하나님 말씀을 주세요. พระเจ้าได้โปรดให้พระค 그러면 말씀을 주시고 ำพระเจ้าก็ให้พระคำครับ 또 하나님이 저에게 말씀을 보여주시는 거예요. และพระเจ้าก็ให้ผมได้เห็นพระค 자, 성경 10편 105편을 보겠습니다. ำจะขอดูในพระคำสดุดีบทที่105ครับ 16절부터 19절 읽겠습니다. จะขออ่านตั้งแต่ข้อที่16ถึงข้อที่19นะครับสดุดีบทที่105ข้อที่16ถึงข้อที่19เมื่อพระองค์ทรงเรียกการกันดานอาหารให้เกิดขึ้นที่แผ่นดินและทรงทำลายอาหารที่บำรุงชีวิตเสียสิ้นพระองค์ทรงใช้ชายคนหนึ่งไปข้างหน้าเขาโยเซฟถูกขายไปเป็นทาสเท้าของเขาเจ็บช้ำด้วยตรวนคอของเขาเข้าอยู่ในปอกเหล็กจนกว่าสิ่งที่เขาบอกได้บังเกิดขึ้นจริงพระวจนะของพระเจ้าทดสอบเขา 자, 이스라엘 아니 그 요셉의 형제들, 야곱의 아들들 พี่น้องของโยเซฟครับพวกลูกชายของยาโคบ 기근이 와가지고 ตอนที่มีการกันดานอาหาร 그 지금 죽어가고 있는데 กำลังจะตายครับ 또 형들은 기근이 있을 때 และอย่างพวกพี่ชายเองตอนที่มีการกันดานอาหาร 양식을 사러 요셉이 있는 애굽으로 갔습니다. ก็ได้ไปซื้ออาหารครับไปที่ประเทศอียิปต์ที่โยเซฟอยู่ 근데 여기 성경에 무슨 얘기가 기록되어 있느냐면 แต่ในพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ว่ายังไงครับ 17절 18절에서 ในข้อที่17 한 사람을 앞서 보냈죠. 18ได้ส่งชายคนหนึ่งไปข้างหน้า 그게 요셉이죠. ก็คือโยเซฟครับ 근데 여기 18절에서 ในข้อที่ 그 발이 착고에 상하고 그 몸이 쇠사슬에 매였으니 18เท้าของเขาเจ็บช้ำด้วยตรวนคอของเขาเข้าอยู่ในปอก 제가 이 말씀을 다시 생각해 봤어요. ผมได้ลองคิดถึงพระคำนี้อีกครั้งครับ 왜 발이 그렇게 상했을까? ทำไมเท้าถึงได้เจ็บช้ำด้วยตรวน 발을 묶어 놨는데 เพราะว่าถูกผูกรัดเอาไว้ 그냥 묶여져 있는 상태로 있으면은 많이 상하지 않을 텐데 ถ้าเกิดว่าอยู่แค่ในสภาพที่ถูกรัดเอาไว้คงไม่ได้จะเจ็บช้ำอะไรมาก 왜 발이 많이 상했겠어요? แต่ทำไมถึงได้เจ็บช้ำมากครับ 묶어 놨는데 ถูกมัดเอาไว้ 묶여 있고 싶지 않은 거예요. แต่ไม่อยากจะถูกมัดเอาไว้ครับ 그래 막 이것을 이 쇠사슬을 막 끊어버리고 막
나가고 싶으니까 อยากที่จะออกจากตรวนนี้อยากจะดึงมันออกแล้วก็ออกมา 그러면 그럴수록 ยิ่งทำแบบนั้นเท่าไหร่ 상처가 더 많아지는 거예요. ก็เลยมีบาดแผลมากยิ่งขึ้นครับ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 하나님이 왜 우리에게 기근을 주었어요? ทำไมพระเจ้าถึงให้ความยากลำบากกับเราครับ 네를 믿는 마음 จิตใจที่เชื่อในตัวเอง 다 포기해라. ยอมแพ้ให้หมด 네 능력 아무것도 없어. ความสามารถของเธอมันไม่มีอะไรเลย 기근이 오니까 พอมีการกันดานอา 네 หาร 돈 필요 없잖아. เงินก็ไม่จำเป็น 돈 아무리 많아도 ไม่ว่าจะมีเงินมากแค่ 양식으로 ไหน 살 수 없잖아. ก็ซื้ออาหารไม่ได้ครับ 그러면 너 죽잖아. แล้วก็สุดท้ายตาย 네가 지금까지 벌어왔던 돈 เงินที่เธอหามาทั้งหมด 무슨 소용이 있어? มีประโยชน์อะไร 근데 이렇게 죽고 싶지는 않으니까 แต่เพราะไม่อยากจะตายแบบ 자기 นี้ 방법으로 살 길을 막 찾으려고 ก็ 하니까 พยายามจะหาทางมีชีวิตรอดด้วยวิถีทางของตัวเอง 발에 상처가 많이 있는 거예요. ก็เลยที่เท้าเนี่ยเองก็เลยมีรอยฟกช้ำ 네가 나를 짓밟아? เธอเหยียบย่ำฉันเหรอ 나 짓밟히기 싫어가지고 แล้วพอไม่อยากจะถูกเหยีย 막 บย่ 달려가서 ำก็จะวิ่ง 막 안갚음을 해서 죽이고 싶은 거예요. ก็คืออยากจะไปแก้แค้นแล้วฆ่าเขา 내가 한 대 맞아봐요. แล้วพอเราถูกตีสักครั้ง 맞은 그대로 그 위치에 있고 싶지 않고 ไม่อยากจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกตีแบบนั้น 나도 막 일어나가지고 달려가가지고 อยากจะลุกขึ้นแล้ววิ่งไป 싸우고 싶은 거예요. แล้วก็อยากจะสู้ครับ 그러면 그럴수록 ยิ่งทำแบบนี้เท่าไหร่ 미움은 더 커져요. ความเกลียดชังก็จะใหญ่ 상처는 โต 더 ขึ้น 깊어져요. บาดแผลก็จะลึกขึ้น 왜 이렇게 싸웁니까? ผู้คนทำไมทะเลาะกันครับ 왜 미움이 끝나지 않습니까? ทำไมความเกลียดชังไม่จบลง 왜 기도도 안 합니까? ทำไมถึงไม่อธิษฐาน 자꾸 게으르고 แล้วทำไมถึงขี้เกียจ 일어나기도 싫고 ไม่อยากจะลุกขึ้น 그러면 그럴수록 ยิ่งเป็นแบบนี้มาก 내 เท่าไหร่ 영혼은 메말라 가는데 จิตวิญญาณของเราก็จะยิ่งแห้งเหี่ยว 무릎을 ตาย 꿇지도 않아요. ก็ยังไม่คุกเข่าลงอธิษฐานครับ 자 여기서 중요한 건 뭐냐면 สิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือ 기근을 하나님이 불렀어요. พระเจ้าเนี่ยเป็นคนเรียกการกันดานอาหาร 하나님이 기근을 줬다는 거예요. พระเจ้าเป็นคนให้การกันดาน 어떤 อา 일을 หาร 하나님 허락했다는 거예요. หมายความว่าพระเจ้าเป็นคนอนุญาตเรื่องนี้ 네 자존심 ก็ศักดิ์ศรีของเธอ 버릴 거야 안 버릴 거야? จะทิ้งหรือไม่ทิ้ง 안 버리고 ไม่ทิ้ง 계속 싸우죠. แล้วจะสู้ต่อ 그런 사람은 상처밖에 없어요. สำหรับคนแบบนั้นเองมีแต่บาดแผลครับ 왜 내가 싸웁니까? ทำไมเราถึงจะสู้เอง 아직 힘이 남았으니까 그렇죠. ก็เพราะว่ายังมีแรงเหลืออยู่ 내가 싸워서 이길 것 같은 생각을 믿으니까 เพ 그렇죠. ราะว่าเชื่อว่าถ้าฉันสู้เนี่ยฉันจะชนะ 근데 여기서 중요한 말은 แต่คำพูดที่สำคัญ 19절에 이런 말이 있는데요. ในข้อที่ 19 มีคำนี้ครับ 여호와 말씀이 응할 때까지니라. พระวจนะของพระเจ้าทดสอบเขา 아이 그 쫀과. 쫀과 니 쌈칸이야 쫀과. จนกว่าสิ่งที่เขาบอกได้บังเกิดขึ้นจริง 언제까지 기근이 임하고 싸움이 합니까? เมื่อจะมีการกันดานอาหารแล้วก็มีการต่อสู้จนถึงเมื่อไหร่ 말씀이 임하기 전에는 จนกว่าพระคำจะเข้ามา 싸우고 ก็จะทะเลาะ 자기 กัน 힘으로 원수를 갚으려고 하고 ก็จะแก้แค้นโดยใช้แรงของตัวเอง 미움이 막 커지고 มีความเกลียดชังใหญ่โตขึ้น 자 조금 전에 제가 예를 들었잖아요. อย่างผมก็ยกตัวอย่างไปแล้วครับ 어떤 부인이 남편하고 이혼하고 싶은 거예요. มีภรรยาคนหนึ่งที่อยากจะหย่าร้างกับสา 더 มี 이상 못 살겠다. บอกว่าไม่สามารถจะใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้ว 하나님 나 남편하고 더 살라고 하지 마세요. อย่าให้ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับสามีอีกเลย 그걸 주장하다가 ยืนยันแบบนี้ครับ 하나님이 물어봤어요. แต่พระเจ้าได้ถาม 너 약속 나하고 했잖아. เธอสัญญากับฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ 아 무슨 약속이요? สัญญาอะไร 약속 안 했는데요. ไม่ได้สัญญา 약속했잖아. สัญญาแล้ว 너 결혼할 때 ตอนที่เธอแต่งงาน 성경에 손을 얹고 ได้วางมือบนพระคัมภีร์ 약속했잖아. และสัญญาแล้ว 무슨 말이 있어도 순종할 것을 ไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรก็จะเชื่อฟัง 이혼하지 않을 걸 약속했잖아. สัญญาไว้แล้วว่าจะไม่หย่าร้าง 사랑할 것을 약속했잖아. สัญญาไว้แล้วว่าจะรักกัน 그 약속을 잊어버렸을 때 คือตอนที่ลืมสัญญานี้ 미움이 커졌어요. ในใจก็มีแต่ความเกลียดชัง 근데 약속이 생각이 나니까 แต่พอนึกถึงสัญญานั้น 자기 악한 것이 발견이 되니까 แล้วค้นพบความชั่วร้ายของตัวเอง 미움이 사라지는 거예요. ความเกลียดชังก็ได้หายไปทั้งหมด 왜 서로 미워합니까? ทำไมถึงได้เกลียดชังซึ่งกันและกันครับ 말씀이 아직 임하지 안เพ 하니까 ราะว่าพระคำเนี่ยยังไม่ได้เข้ามา 말씀을 하나님이 그 속에
그 역사하지 않고 말씀을 받았어도 그냥 버려버리니까. เพราะว่าพระคำไม่ได้ทำงานในนั้น หรือต่อให้รับพระคำมาแล้วก็ทิ้งไป 그러나 진짜 하나님의 말씀이 여러분 마음에 있으면 ถ้าเกิดว่าพระคำของพระเจ้าอยู่ในใจของทุกท่าน 그 마음의 미움이 다 사라지는 거예요. ความเกลียดชังในใจก็จะหายไปครับ 요셉도 마음의 말씀이 임하고 โยเซฟเองครับตอนที่พระคำเข้ามาในใจ 꿈이 생각나니까 และนึกถึงความฝัน 그 미움이 다 사라졌어요. ความเกลียดชังก็หายไป 반대로 ในทางกลับกันครับ 꿈이 없고 ตอนไม่มีความฝัน 말씀이 없으면 ไม่มีพระค 요셉의 마음에도 ำในใจของโยเซฟเอง 미움으로 가득 찼을 거예요. ก็จะเต็มไปด้วยความเกลียดชังครับ 서로 사랑할 수 없습니다. ไม่สามารถจะรักกันได้ 근데 왜 그 미움이 사라졌습니까? แต่ทำไมความเกลียดชังนั้นหายไป 약속을 기억하고 เพราะว่าได้จดจ 꿈을 믿으니까 ำสัญญาแล้วก็เชื่อในความฝันครับ 그 미움이 사라지는 거예요. ความเกลียดชังก็ได้หายไป 그런 것처럼 เหมือนกันครับ 여러분 마음에 ในใจของทุกท่าน 서로 왜 미워합니까? ทำไมถึงได้เกลียดชังซึ่ง 왜 กันและกัน 기도가 안 됩니까? ทำไมถึงอธิษฐานไม่ได้ครับ 생각을 믿고 เพราะเชื่อความคิดของตัวเอง 여러분의 능력을 믿고 여러분 힘을 믿고 살으니까 แล้วก็เชื่อในความสามารถในเลี้ยวแรงของตัวเอง 그런 문제가 있으면 있을수록 ยิ่งมีปัญหาแบบนี้มากเท่าไหร่ 상처만 더 커지는 거예요. ก็เลยมีแต่บาดแผลมากยิ่งขึ้น 그걸 언제 포기합니까? จะยอมแพ้เมื่อไหร่ครับ 아무런 힘이 없을 때 ตอนที่ไม่มีเลี้ยวแรงอะไรแล้ว 이제는 너도 죽고 나도 죽겠구나. ตอนนี้ฉันเองก็จะตายเธอก็จะตาย 이게 기근으로 죽을 수밖에 없겠구나. ก็คงจะได้ตายเพราะการกำนันอาหาร 그때 무릎을 꿇고 ตอนนั้นเองจะคุกเข่าลง 그때 하나님께 간청을 합니다. ตอนนั้นเองจะวิงวอนกับพระเจ้า 그러면 하나님은 분명히 우리에게 기도 응답해 주시고 แล้วตอนนั้นเองพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน 그때 말씀을 주십니다. แล้วจะให้พระคำครับ 그러나 이런 하나님을 사람들이 경험을 못하고 แต่เพราะว่าผู้คนไม่เคยมีประสบการณ์กับพระ 자기 เจ้าแบบนี้ 생각만 믿고 살기 และ 때문에 เชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 많은 시간을 허비합니다. ก็เลยได้เสียเวลามากมายครับ 자기가 악한지도 모르고 ไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 자기 마음을 정확히 본 적도 없이 ไม่เคยเห็นจิตใจของตัวเอง 세상을 살아가는 사람이 너무나 많습니다. แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ครับ 저도 이번에 이런 일들 저런 일들을 겪으면서 อย่างครั้งนี้เองผมได้ผ่านเรื่องราวนี้เรื่องราวนั้น 내가 생각을 믿고 살지 ฉันเนี่ยเชื่อความคิดของตัวเอง 말씀 앞에 나를 내려놓고 하나님 앞에 나가지 않았구나. ไม่ได้วางตัวเองลงต่อหน้าพระคำแล้วได้ออกไปหาพระเจ้าเลย 내 힘으로 싸워서 이기려고 하고 ผมได้ใช้แรงของตัวเองอยากจะสู้แล้วก็เอาชนะ 하나님이 묶어놨으면 ถ้าพระเจ้าผูกรัด 아니 เอาไว้ 그대로 있으면 될 텐데 ก็อยู่ตรงนั้นก็ได้ 묶여있기 싫은 거예요. ไม่อยากจะถูกผูกมัด 그럼 막 나가려고 막 발길질하고 발로 차고 막 그러니까 발이 상하잖아요. ก็เลยอยากที่จะออกจากตรงนั้นใช้เท้าถีบบ้างใช้แรงเท้าบ้างเลยทำให้ข้อเท้าก็เลยฟกช้ 왜 지금 발이 많이 상처가 ำ 있습니까? ทำไมที่เท้าถึงมีบาดแผลมากมายครับ 거기 묶여있기 싫은 거예요. เพราะว่าไม่อยากจะถูกผูกมัดไว้ตรงนั้น 짓밟히기도 싫고 ไม่อยากถูกเหยียบย่ำ 내가 이거 끊어버리고 가서 내 밧줄로 한번 팍 차고 싶은 거예요. อยากที่จะกระชากออกให้ขาดแล้วก็จะวิ่งไปแล้วก็อยากจะไปถีบด้วย 근데 이게 เท้า 안 끊어지는 거예요. แต่ว่ามันไม่ขาดออกครับ 그러니까 상처만 더 많아져가지고 ทำให้มีแต่บาดแผลมากมาย 고통이 더 심해지죠. ความทุกข์ทรมานก็ยิ่งรุนแรงขึ้น 이렇게 내 영혼이 메말라 죽겠구나. จิตวิญญาณของฉันจะแห้งเหี่ยวตายแบบนี้ 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그런 마음으로 무릎을 꿇으면 ถ้าเกิดว่าคุกเข่าลงด้วยจิตใจแบบนี้ 하나님이 분명히 우리에게 말씀을 주시고 พระเจ้าจะให้พระคำกับเรา 약속도 생각나게 해서 แล้วจะทำให้เรานึกถึงคำสัญญา 하나님이 우리의 모든 것을 들어주신다는 겁니다. แล้วพระเจ้าก็จะตอบรับคำอธิษฐานของเราทั้งหมด 많은 사람들은 자기 마음이 어떤지도 모르고 คนมากมายครับไม่รู้ว่าจิตใจของเราเป็นแบบไหน 자기 마음을 정확히 못 เพราะ 보니까 ว่าไม่เห็นจิตใจของตัวเองอย่างชัดเจน 기도도 안 하고 ก็เลยไม่อธิษฐาน 변명하고 แก้ตัว 원망하지. แล้วก็บ่นว่า 자기 마음을 정확히 본 사람은 สำหรับคนที่เห็นจิตใจของตัวเองอย่างชัดเจน 일어나 갑니다. ก็จะลุกขึ้นแล้วไป 가다가 죽어도 ต่อให้ไปแล้วตาย 가서 또 양식 달라고 강청을 합니다. ก็จะไปวิงวอนเพื่อขออาหารครับ 그러면 하나님이 안 들어주십니까? แล้วพระเจ้าจะไม่ฟังเหรอครับ 분명히 들어준다는 거죠. คือพระเจ้าก็จะฟังครับ 이런 마음으로 사람들이 기도하는 사람들이 많지 않다는 얘기입니다. คือหมายความไม่มีคนไม่มากเลยครับที่จะอธิษฐานด้วยจิตใจแบบ 자기 นี้ 어떤 생각을 따라서 세상을 살으니까 เพราะว่าใช้ชีวิตตามความคิดอะไรบางอย่างของตัวเอง 게으르게 세상을 살지. ใช้ชีวิตอย่างขี้เกียจบนโลกใบนี้ 그리고
이거 팔 하나를 굽기 싫어가지고 ไม่อยากที่จะหักแขนเข้ามาแค่นี้ 팔 굽히면 입으로 음식이 들어가는데 เพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่งอแขนเข้ามาจะสามารถกินอาหารเข้าปาก 하나님 ได้ 음식 안 준 거 아니잖아요. ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ให้อาหารนะครับ 주었어요. พระเจ้าให้แล้ว 말씀 줬어요. ให้พระคำแล้ว 근데 말씀 다 잊어버리고 แต่ว่าลืมพระคำทั้งหมด 생각도 안 해요. แล้วไม่คิดถึงด้วยซ้ 그게 게으른 거죠. ำอันนั้นคือสิ่งที่ขี้เกียจครับ 근데 말씀을 생각할 수 있고 แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดถึงพระ 그 คำ 말씀을 따라서 하나님께 나가면 แล้วตามพระคำนั้นไปออกไปหาพระ 죽을 것 เจ้า 같은데 เหมือนว่าจะตาย 안 죽는다는 거죠. แต่ก็ไม่ตายครับ 하나님이 그를 살려준다는 พระ 겁니다. เจ้าจะช่วยชีวิตเขา 그런 하나님이 우리와 함께 계십니다. พระเจ้าองค์นี้เองอยู่กับพวกเรา 여러분에게는 이런 하나님이 살아 계시기 때문에 เพราะว่าพระเจ้าองค์นี้ทรงพระชนกับพวกเรา 자 오늘 제가 마지막으로 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับ 하나님이 우리 마음에 있는 사람하고 คนที่มีพระเจ้าอยู่ในใจ 없는 사람의 차이점이 กั 뭘까? บไม่มีความแตกต่างของคนสองประเภทนี้คืออะไรครับ 말씀이 내 마음에 있는 사람, สำหรับการที่พระคำอยู่ในใจของเรา 없는 사람. และคนที่ไม่มีเลย 그 차이점이 뭐냐면 ความแตกต่างก็คือ 말씀이 없는 사람은 สำหรับคนที่ไม่มีพระคำครับ 슬픔이 오면 ถ้ามีความเศร้า 슬퍼 ก็จะพูดว่าเศร้า 그걸 믿어가지고 เชื่อสิ่งนี้ 슬프게 사는 แล้ว 거라. ก็ใช้ชีวิตอย่างเศร้าครับ 두려움이 오면 มีความกลัว 나 두려워. ฉันกลัว 그 생각을 믿어가지고 แล้วก็เชื่อความคิดนั้น 두렵게 사는 거라. ใช้ชีวิตอยู่ในความกลัว 나 ค 너 รับ 미워. ฉันเกลียดเธอ 그 생각을 믿고 เชื่อความคิดนั้น 미운 마음으로 사는 거라. และใช้ชีวิตด้วยใจที่เกลียดชัง 그게 말씀이 없는 사람이에요. อันนั้นคือคนที่ไม่มีพระคำครับ 하나님이 없는 사람이에요. คนที่ไม่มีพระเจ้า 근데 말씀이 있는 사람. แต่สำหรับคนที่มีพระค 내가 저 친구 미워하는데 ำฉันเกลียดเพื่อนคนนั้น 하나님도 진짜 미워할까? แต่ว่าพระเจ้าจะเกลียดไหม 하나님은 미워하지 않잖아. พระเจ้าไม่เกลียด 하나님 나 슬퍼요. พระเจ้าฉันเศร้า 나는 그렇게 생각하는데 ฉันคิดแบบนั้น 하나님은 어떻게 생각합니까? แต่พระเจ้าคิดยังไงครับ 아 그거 슬픔 아니야. มันไม่ใช่เรื่องเศร้าเลย 그럼 내가 내 생각을 믿어가 슬퍼하는 거지. ก็คือเป็นเพียงแค่ฉันเชื่อความคิดของฉันแล้วเศร้า 하나님이 슬픔이 아니라고 พระ 하셨다. เจ้าได้บอกว่าไม่เศร้าค่ะ 그러면 슬픔이 ก็ 아니구나. ไม่ใช่เรื่องเศร้า 생각을 믿는 사람은 슬퍼하는데 คนที่เชื่อความคิดเนี่ยจะเศร้า 말씀을 믿는 사람은 คนที่เชื่อพระค 슬픔에 벗어나요. ำจะออกจากความเศร้าครับ 아 나 저 친구가 미워요. ฉันเกลียดเพื่อนคนนั้น 그것은 네 생각이야. อันนั้นความคิดของเธอ 너에게 사랑을 주었어. พระเจ้าเนี่ยให้ความรักมา 그 마음으로 살아. ใช้ชีวิตด้วยใจนั้น 그러면 너도 그 네 마음의 미움이 사라질 거야. แล้วใจของเธอความเกลียดชังก็จะหายไป 말씀을 믿는 사람은 คนที่เชื่อพระค 슬픔에서 벗어나요. ำจะสามารถออกจากความเศร้าได้ 생각을 믿는 사람들은 คนที่เชื่อความคิด 생각 속에 살기 때문에 เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ในความคิด 슬픔이 안 떠나는 ควา 거라. มเศร้าจะไม่จากคนคนนั้นไป 그러나 말씀을 믿는 사람들은 แต่สำหรับคนที่เชื่อพระคำครับ 슬픔 미움이 다 떠나고 ความเศร้าความเกลียดชังจะจากไป 감사가 마음에 차여 있을 แล้วความขอบคุณจะเต็มอยู่ในใจครับ 기쁨이 가득 차 있을 มี 것이다. ความยินดีเต็มอยู่ในใจ 하나님은 나를 어떻게 보시나? พระเจ้าจะมองฉันยังไง 나를 슬픈 자로 보시나? จะมองว่าฉันเป็นคนที่เศร้าเหรอ 아니야. ไม่ใช่ 넌 기쁨이 가득해. เธอมีแต่ความสุขเต็มในใจ 그러면 하나님이 보시는 대로 내가 그렇게 살겠습니다. ถ้าฉันจะใช้ชีวิตตามที่พระเจ้ามองฉัน 그런 마음으로 살면 ถ้าใช้ชีวิตแบบนั้นครับ 이혼할 게 없죠. ก็ไม่มีอะไรจะต้อง 그 หย่าร้าง 부인도 그렇죠. ภรรยาคนนั้นเอง 자기 생각을 따라서 남편을 미워하니까 พอตามความคิดของตัวเองแล้วเกลียดชังสามี 미움이 가득해요. ก็มีแต่ความเกลียดชังครับ 그러나 하나님의 말씀을 생각하고 แต่ตอนที่คิดถึงพระคำของพระ 약속을 เจ้า 생각하니까 คิดถึงสัญญา 자, 내가 왜 남편을 미워했나? ทำไมฉันถึงเกลียดสามีนะ 예수님의 마음으로 남편을 대하지 않았지. เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้ทำกับสามีด้วยจิตใจของพระเย 내 ซู 마음에 예수님 마음이 죽어 있었지. จิตใจของฉันเนี่ยจิตใจของพระเยซูได้ตายอยู่ในใจของ 하나님 ฉัน 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉัน 예수님의 마음을 내 마음에 가득하게 충만하게 해주십시오. ขอให้จิตใจของพระเยซูเนี่ยเต็มไปในใจของฉัน 그 마음으로 남편을 대하니까 แล้วพอกระทำแบบนี้กับสามีด้วยใจ 남편의 นี้ 마음이 보여요. ก็จะได้เห็นจิตใจของสามี 남편이 지금까지 너무 외로웠겠구나. สามีก็น่าจะเหงามาก 고통스러웠겠구나. ทุกข์ทรมานมามาก 나 때문에 얼마나 많이 실망했을까. แล้วเพราะฉันเองเขาจะผิดหวังมาขนาดไหน 내가 잘못했구나. ฉันเนี่ยทำผิด 여보 미안해. คุณฉันขอโทษ 이런 마음을 พอ 가지니까 มีใจแบบนี้ครับ 그 불화가 다 사라지는 거예요. 서로 싸웠던 그 불화가 화목한
없는 마음이 다 사라지는 거예요. ทำให้จิตใจที่มีแต่ความแตกแยกก็ได้หายไปทั้งหมดครับ 하나님이 우리를 그렇게 이끌어가고 계십니다. พระเจ้ากำลังจูงนำเราอย่างนั้นครับ 여러분 이런 말씀을 믿는 믿음으로 살기를 바랍니다. ผมก็หวังว่าให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อนี้ครับ 오늘 여기까지 วันนี้ขอ 하겠습니다. เท่านี้ครับ 기도 한번 อ 드리겠습니다. ธิษฐานนะครับ 많은 사람들이 생각 안에서 살고 있습니다. คนมากมายครับใช้ชีวิตอยู่ในความคิดของตัวเอง 그 친구에게 가면 괴롭히고 뭐 떡을 안 줄 거라는 생각을 믿고 เชื่อความคิดที่ว่าถ้าไปหาเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะรำคาญแล้วก็จะไม่ให้ขนมปัง 그런 사람은 기도하지 않습니다. คนแบบนี้จะไม่อธิษฐานครับ 진짜 자기가 게으르고 악한데 จริง ๆ แล้วตัวเองเนี่ยขี้เกียจแล้วก็ชั่วร้าย 악한지도 모르기 때문에 แต่ไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 마음에서 기도한 적이 없습니다. และไม่เคยอธิษฐานจากใจ 그러나 진짜 자기 악한 것을 정확히 본 사람들은 แต่สำหรับคนที่เห็นว่าตัวเองชั่วร้ายอย่างชัดเจน 기도할 수밖에 없고 ได้แต่จะต้องอธิษฐาน 분명히 하나님께 나가면 แล้วเมื่อออกไปหาพระเจ้า 하나님의 마음이 보이고 จะเห็นจิตใจของพระเจ้า 하나님의 말씀이 마음에 충만하게 됩니다. แล้วก็จะมีจิตใจของพระเจ้าเต็มอยู่ในใจ 그러면 그 미움도 다 사라지고 แล้วความเกลียดชังจะ 그 หายไป 기곤도 다 사라지고 การกานอาหารก็จะหายไป 행복하게 살 수 밖에 없습니다. ก็เลยได้แต่ใช้ชีวิตที่มีความสุข 우리에게 하나님 그런 하나님이 살아 계십니다. พระเจ้าองค์นี้เองมีทรงพระชนอยู่กับพวกเรา 그런 하나님을 의지하고 살면 ถ้าเกิดว่าเราพึ่งพาพระองค์และใช้ 우리 ชีวิต 속에 놀랍게 하나님이 역사합니다. พระเจ้าจะทำงานในตัวพวกเราอย่างมหัศจรรย์ 우리가 얼마나 어리석고 악한지를 정확히 본다면 ถ้าเกิดว่าเห็นว่าพวกเราชั่วร้ายและสกปรกแค่ไหน 기도할 수밖에 없습니다. ได้แต่จะต้องอธิษฐานครับ 그런 마음으로 하나님을 찾고 찾으면 ถ้าเกิดว่าแสวงหาพระเจ้าด้วยจิตใจแบบนี้ 하나님을 만납니다. จะได้พบกับพระเจ้าครับ 하나님이 그렇게 말씀하셨습니다. พระเจ้าได้ตัดเอาไว้แบบนี้ 우리에게 ครับ 그런 마음을 주시고 ขอให้พระองค์ให้จิตใจแบบนี้กับเรา 하나님께 무릎을 꿇고 기도할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. และอวยพระพรให้กับพวกเราที่สามารถคุกเข่าลงและอธิษฐานต่อหน้าพระองค์ได้ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน